ทำไมบางบ้านหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองค้าขายคล่องตัวเหมือนมีลมพัดส่งอยู่ตลอดเวลาแต่บางบ้านขยันแทบตายทำงานตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตแต่เงินทองกลับรั่วไหลเก็บไม่อยู่เหมือนตักน้ำเติมในถังที่รั่วโบราณท่านว่าไว้บ้านที่ขาดพลังชีวิตก็เหมือนร่างกายที่ไร้จิตวิญญาณการดึงเอาพลังธรรมชาติเข้ามาหมุนเวียนในบ้านเป็นกุศโลบายที่คนรุ่นปู่ย่าตายายใช้สืบต่อกันมานานแสนนานโดยเฉพาะเรื่องของสัตว์นำโชคที่ไม่ใช่แค่การเลี้ยงไว้ดูเล่นให้เพลิดเพลินใจแต่มันคือการปรับสมดุลธาตุการเสริมบารมีและการเรียกโชคลาภให้เข้ามาสถิตอยู่ในชายคาบ้านวันนี้ยายมะลิจะพาพวกเจ้าไปถอดรหัสความลับที่คนโบราณปิดงำไว้ว่าสัตว์5ชนิดที่ควรเลี้ยงไว้ในบ้านเพื่อเสริมความมั่งคั่งนั้นมีอะไรบ้างและต้องเลี้ยงอย่างไรให้ถูกทิศถูกทางไม่ใช่เลี้ยงตามใจชอบแล้วกลายเป็นการสร้างบาปหรือขัดลาบตัวเองเสียอย่างนั้นมาล้อมวงเข้ามาลูกหลานเอ๋ยใหญ่จะค่อยๆเล่าให้ฟังทีละเรื่องรับรองว่าถ้าฟังจนจบ18ตอนนี้ลูกหลานจะเข้าใจถึงแก่นแท้ของการสร้างสิริมงคลในบ้านอย่างที่หาอ่านจากตำราเล่มไหนไม่ได้เลยจิตวิญญาณแห่งสายน้ำและการกำเนิดของทองคำมีชีวิตสวัสดีจ้ะลูกหลานทุกคนมานั่งใกล้ๆยายตรงนี้สิวันนี้อากาศกำลังสบายยายอยากจะเปิดกรุความรู้เก่าแก่ที่สั่งสมมานานให้พวกเราได้ฟังกันเรื่องความเชื่อโบราณน่ะไม่ใช่เรื่องงมงายหรอกนะแต่มันคือศาสตร์แห่งการสังเกตและธรรมชาติวิทยาที่บรรพบุรุษเราใช้จัดระเบียบชีวิตให้สอดคล้องกับพลังงานรอบตัวลูกหลานลองสังเกตดูนะบ้านไหนที่มีความร่มเย็นมีเสียงน้ำไหลมีความเคลื่อนไหวของสิ่งมีชีวิตบ้านนั้นมักจะมีรอยยิ้มและมีโชคลาภแวะเวียนมาหาเสมอสัตว์ชนิดแรกที่ยายจะพูดถึงและถือเป็นหัวใจของการดึงดูดซับเลยก็คือปลาลูกหลานเอ๋ยในทางความเชื่อของทั้งไทยและจีนปลาคือสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ในน้ำมีปลาในนามีข้าวคำนี้มันสะท้อนถึงความมั่งคั่งที่กินไม่หมดสิ้นไม่เปลืองแต่ไม่ใช่จะไปหาปลาอะไรมาเลี้ยงก็ได้นะลูกหลานต้องเข้าใจก่อนว่าการเลี้ยงปลาเพื่อเสริมดวงมันคือการนำธาตุน้ำเข้ามาขับเคลื่อนธาตุทองในบ้านปลาชนิดแรกที่ยายแนะนำให้เริ่มคิดจะเลี้ยงคือปลาทองแค่ชื่อก็บอกอยู่แล้วเป็นมงคลสีเหลืองทองอร่ามที่แหวกว่ายอยู่ในน้ำนั้นเปรียบเสมือนทองคำที่กำลังไหลลื่นไม่มีติดขัดคนโบราณท่านสอนไว้ว่าการเห็นปลาทองว่ายน้ำไปมาจะช่วยกล่อมเกลาจิตใจคนในบ้านให้ใจเย็นลงเมื่อใจเย็นสติก็เกิดเมื่อมีสติปัญญาก็มาพอปัญญาเกิดการทำมาหากินมันก็รุ่งเรืองเป็นลำดับขั้นตอนแบบนี้แหละลูกแต่ลูกหลานรู้ไหมว่าจำนวนปลาที่เลี้ยงน่ะสำคัญนักหนาบางคนเลี้ยงตามใจชอบเลขคู่เลขคี่น่ะมีผลต่อพลังงานนะตามตำราที่ยายสืบทอดมาเลขที่นิยมที่สุดคือเลข9จ้ะเพราะเลข9นั้นหมายถึงความก้าวหน้าและเลข9ในภาษาจีนยังพ้องเสียงกับคำที่มีความหมายว่ายั่งยืนการเลี้ยงปลาทอง9ตัวโดยแบ่งเป็นสีทอง8ตัวและสีดำ1ตัวนี่คือสูตรลับที่ยายอยากบอกสีทอง8ตัวนั้นช่วยดึงดูดพลังโชคลาภจากทุกทิศทุกทางส่วนสีดำอีก1ตัวนั้นมีหน้าที่สำคัญมากนั่นคือการโชคร้ายหรือรับพลังงานลบแทนเจ้าของบ้านหากวันใดที่ปลาสีดำตายไปโดยไม่มีสาเหตุชัดเจนลูกหลานอย่าเพิ่งเสียใจไปนะให้รู้ไว้ว่าเขาได้ช่วยแบกรับเคราะห์กรรมหรือสิ่งไม่ดีที่จะเกิดกับคนในบ้านไปแล้วให้รีบนำเขาไปฝังและหาตัวใหม่มาแทนที่เสียนอกจากเรื่องจำนวนแล้วทิศทางการวางอ่างปลาก็สำคัญไม่แพ้กันลูกหลานบางคนเอาไปวางในห้องนอนเพราะอยากเห็นตอนตื่นยายบอกเลยว่าอย่าทำเด็ดขาดน้ำในห้องนอนจะทำให้โชคลาภกระจัดกระจายและอาจทำให้สุขภาพไม่ดีเพราะความชื้นทิศที่เหมาะสมที่สุดคือทิศตะวันออกเฉียงเหนือหรือทิศตะวันออกของบ้านซึ่งเป็นทิศของธาตุไม้น้ำจะไปหล่อเลี้ยงไม้ให้เติบโตเหมือนกับที่น้ำในอ่างปลาจะช่วยหล่อเลี้ยงธุรกิจการงานของลูกหลานให้งอกเงยการเลือกปลาทองก็ต้องดูที่มีลักษณะดีหัววุ้นสวยพลิ้วไหวการที่ปลามีสุขภาพดีร่าเริงแจ่มใสมันสะท้อนถึงพลังชีวิตในบ้านนั้นๆถ้าลูกหลานปล่อยให้น้ำเน่าเสีย
ปลากระป๋องกระแป๋งแทนที่จะได้ลาบกลับจะกลายเป็นการดึงดูดความเสื่อมโทรมเข้ามาแทนยายถึงบอกเสมอว่าการเลี้ยงสัตว์นำโชคคือการฝึกความรับผิดชอบและฝึกจิตใจเราให้มีความเมตตาเมื่อเราดูแลเขาดีพลังงานความสุขจากเขาก็จะสะท้อนกลับมาหาเราเองแต่นอกจากปลาทองที่มีความสวยงามนุ่มนวลแล้วยังมีปลาอีกชนิดหนึ่งที่ทรงพลังอำนาจมากกว่านั้นมีความน่าเกรงขามและเปรียบเสมือนสัตว์เทพเจ้าที่จำแรงกายมาเป็นปลาเพื่อปกป้องบ้านเรือนซึ่งถ้าลูกหลานอยากจะเสริมบารมีให้ยิ่งใหญ่และมีอำนาจในการปกครองคนต้องขยับไปดูเรื่องของปลาที่เป็นดั่งมังกรในน้ำพลังอำนาจแห่งมังกรวารีและเคล็ดลับการสะสมบารมี ต่อจากตอนที่แล้วนะลูกหลานเมื่อพูดถึงปลาทองที่เป็นตัวแทนของโชคลาภที่นุ่มนวลไปแล้วยายจะพลาดเรื่องของปลามังกรหรือปลาอโรวาน่าไปไม่ได้เลยปลาชนิดนี้คือสุดยอดแห่งสัตว์นำโชคที่คนทำธุรกิจระดับใหญ่โตมักจะเสาะแสวงหามาไว้ในห้องทำงานหรือโถงรับแขกเพราะอะไรนะลูกหลานก็เพราะรูปร่างลักษณะของเขาที่มีเกล็ดแวววาวเหมือนเกราะเหล็กมีหนวดที่ดูคล้ายมังกรและท่วงท่าการไหว้ที่สงบนิ่งแต่ทรงพลังสิ่งเหล่านี้คือการส่งพลังอำนาจที่เรียกว่าบารมีออกมาโดยตรงคนโบราณเชื่อกันว่าปลามังกรคือตัวแทนของเทพเจ้ามังกรที่ลงมาจุติเพื่อเฝ้าทรัพย์สมบัติบ้านไหนที่มีปลามังกรตัวใหญ่สุขภาพแข็งแรงว่ายน้ำสง่างามบ้านนั้นจะมีบารมีคุมบริวารได้ดีลูกน้องจะเกรงใจและซื่อสัตย์การเจรจาพิทักษ์ผลประโยชน์จะทำได้ง่ายขึ้นแต่นะลูกหลานการเลี้ยงปลามังกรไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยเขาต้องการการดูแลที่เอาใจใส่ยิ่งกว่าปลาทองหลายเท่าตัวนักสิ่งที่ลูกหลานต้องรู้คือปลามังกรเป็นปลาที่มีสัญชาตญาณนักล่าสูงมากเขาจะรักสันโดษและมีความเป็นผู้นำสูงการจัดตู้ปลาสำหรับปลามังกรจึงต้องเน้นความกว้างขวางประหนึ่งว่าเรากำลังจัดวังให้มังกรอยู่อาศัยน้ำต้องสะอาดกริบระบบกรองต้องดีเยี่ยมเพราะมังกรไม่ชอบอยู่ในน้ำที่ขุ่นมัวพลังงานของเขาจะหม่นหมองตามไปด้วยถ้าลูกหลานเห็นว่าเกล็ดปลาเริ่มขุ่นหรือตาเริ่มตกนั่นเป็นสัญญาณเตือนว่าพลังงานในบ้านหรือในที่ทำงานนั้นเริ่มมีปัญหามีความเครียดสะสมหรือมีคนคิดไม่ซื่อเกิดขึ้นแล้วการเลือกสีของปลามังกรก็มีผลต่อการเสริมดวงที่แตกต่างกันนะลูกหลานถ้าอยากเสริมเรื่องเงินทองความมั่งคั่งโดยเฉพาะต้องเลือกปลามังกรทองไม่ว่าจะเป็นทองมาเลหรือทองอินโดสีเหลืองทองของเกล็ดจะทำหน้าที่เหมือนแม่เหล็กดึงดูดโอกาสทางการเงินแต่ถ้าใครที่ทำงานเกี่ยวกับการปกครองเป็นข้าราชการหรือเป็นผู้บริหารที่ต้องคุมคนจำนวนมากยายแนะนำให้เลือกปลามังกรเงินเพราะสีเงินนั้นให้พลังแห่งความเย็นเยียบแต่หนักแน่นช่วยเสริมเรื่องอำนาจวาสนาและการเป็นที่ยอมรับนับถือเคล็ดลับที่คนมักมองข้ามในการเลี้ยงปลามังกรคือการให้แสงจะลูกหลานแสงไฟที่ส่องลงไปในตู้นั้นนอกจากจะช่วยให้เกล็ดปลาสวยงามแล้วในทางห่วงจุ้ยมันคือการเพิ่มธาตุไฟลงไปเพื่อปรับสมดุลกับธาตุน้ำการมีไฟที่สว่างพอดีจะทำให้ปลามีชีวิตชีวาและกระตุ้นให้โชคลาภนั้นสุขสว่างตลอดเวลาไม่ดับวูบลงง่ายๆแต่จำไว้ให้มั่นนะลูกหลานการเลี้ยงปลามังกร1ตัวนั้นมีค่าใช้จ่ายสูงและต้องใช้ใจรักจริงๆถ้าลูกหลานยังไม่พร้อมในเรื่องงบประมาณอย่าฝืนไปหามาเลี้ยงเพราะคำว่านำโชคเพียงอย่างเดียวเพราะถ้าเราดูแลเขาได้ไม่ดีจนเขาเจ็บป่วยหรือตายลงพลังงานความโศกเศร้าและความเสื่อมจะเข้ามากระทบต่อจิตใจและโชคลาภของเราได้ง่ายกว่าปลาชนิดอื่นหลายเท่าอย่าอยากให้มองว่าเขาคือสมาชิกในครอบครัวไม่ใช่แค่ของตกแต่งบ้านเพื่อแก้เคล็ดเมื่อเราจัดวางระบบน้ำและปลาในบ้านได้ลงตัวแล้วลูกหลานอาจจะคิดว่าแค่นี้ก็พอแล้วสำหรับการดึงดูดทรัพย์แต่ในความเป็นจริงพลังงานในบ้านยังต้องการผู้พิทักษ์บนบกที่คอยทำหน้าที่เฝ้าประตูและคัดกรองพลังงานที่จะเข้ามาสัตว์ชนิดต่อมาที่ยายจะเล่าให้ฟังนั้นมีความผูกพันกับมนุษย์เรามานับพันปีและเป็นสัตว์ที่ขึ้นชื่อเรื่องความซื่อสัตย์และการเรียกเงินเรียกทองให้ไหลเข้ากระเป๋าเจ้าของอย่างไม่ขาดสายซึ่งถ้าอยากรู้ว่าสัตว์ชนิดนั้นต้องมีลักษณะอย่างไรถึงจะเรียกว่าเป็นสุนัขนำโชคต้องรอฟังยายเล่าในตอนถัดไปนะจ๊ะทวารบาลสี่ขาผู้พิทักษ์ทรัพย์และพลังงานบวกแห่งเรือนชานมาต่อกันเลยนะลูกหลานเมื่อกี้เราคุยกันเรื่องปลาซึ่งเป็นสัตว์ในน้ำที่ช่วยเรื่องการไหลเวียนของเงินทองไปแล้วคราวนี้ยายจะพาพวกเราขึ้นมาบนบกมาดูสัตว์ที่อยู่ใกล้ชิดกับมนุษย์เรามากที่สุดจนแทบจะเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนั่นก็คือสุนัขหรือที่พวกเราเรียกกันว่าเจ้าน้องหมานี่แหละลูก
ในตำราโบราณท่านไม่ได้มองว่าสุนัขเป็นแค่สัตว์เฝ้าบ้านนะแต่เขาคือทวารบาลหรือผู้พิทักษ์ประตูนั่นเองลูกหลานเคยสังเกตไหมว่าทำไมบ้านเศรษฐีสมัยก่อนหรือคหบดีผู้มีอันจะกินมักจะมีสุนัขลักษณะดีคอยนั่งเฝ้าหน้าประตูเรือนอยู่เสมอนั่นเพราะเขามีสัญชาตญาณพิเศษที่มนุษย์เราไม่มีคือการสัมผัสถึงพลังงานที่มองไม่เห็นโบราณท่านว่าไว้สุนัขที่มีลักษณะมงคลจะช่วยปัดเป่าสิ่งอัปมงคลไม่ให้ข้ามผลธรณีประตูเข้ามาในบ้านได้เมื่อสิ่งไม่ดีเข้าบ้านไม่ได้พลังงานแห่งโชคลาภที่ปลามังกรหรือปลาทองดึงดูดเข้ามาก็จะถูกกักเก็บไว้ได้อย่างเต็มที่ไม่รั่วไหลไปกับกระแสของพลังงานลบที่ผ่านไปมาลักษณะของสุนัขนำโชคที่ยายอยากให้ลูกหลานพิจารณาเป็นอันดับแรกคือเรื่องของสีขนและจุดแต้มจ้ะตามตำราพรหมชาติที่ยายเคยอ่านและจำได้ขึ้นใจท่านว่าสุนัขที่มีขนสีแดงหรือสีน้ำตาลทองทั้งตัวนั้นเปรียบเสมือนก้อนทองที่เดินได้สุนัขสีนี้จะช่วยเสริมเรื่องลาภลอยและความรุ่งเรืองในหน้าที่การงานส่วนสุนัขสีขาวสะอาดทั้งตัวนั้นจะช่วยเรื่องความร่มเย็นเป็นสุขคนในบ้านจะรักใคร่กลมเกลียวกันไม่ทะเลาะเบาะแว้งซึ่งลูกหลานต้องจำไว้นะว่าบ้านไหนที่ทะเลาะกันบ่อยๆเทพเจ้าแห่งโชคลาภท่านไม่ชอบท่านจะไม่แวะเวียนมาหาเลยแต่ที่มีความพิเศษที่สุดและหาได้ยากคือสุนัขที่มีถุงเท้าขาวหรือมีขนสีขาวที่ปลายเท้าทั้ง4ข้างลูกหลานบางคนอาจเคยได้ยินคนเฒ่าคนแก่บอกว่าเลี้ยงแล้วไม่ดีเลี้ยงแล้วจะกินเจ้าของยายบอกเลยว่านั่นเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนไปไกลเลยลูกในตำราลึกๆจริงๆแล้วสุนัขสีเท้าขาวคือสุนัขเหยียบเงินเหยียบทองต่างหากทุกย่างก้าวที่เขาเดินไปในอาณาบริเวณบ้านคือการสะสมทรัพย์และนำพาความมั่งคั่งมาให้แต่ที่คนโบราณท่านอาจจะเตือนไว้เพราะสุนัขลักษณะนี้มักจะมีพลังงานสูงและดื้อรั้นถ้าเจ้าของบารมีไม่ถึงหรือดูแลไม่เป็นก็อาจจะคุมไม่อยู่จนทำให้เข้าของเสียหายนั่นคือที่มาของคำกุศโลบายว่ากินบ้านกินเมืองหรือกินเจ้าของซึ่งจริงๆหมายถึงการทำลายเข้าของนั่นเองนอกจากเรื่องสีแล้วดวงตาของสุนัขก็สำคัญนักหนาสุนัขนำโชคต้องมีแววตาสดใสเป็นประกายและมีความตื่นตัวอยู่เสมอยายมักจะสอนลูกหลานเสมอว่าการที่เราเลี้ยงสุนัขให้เขามีความสุขให้เขามีสุขภาพจิตดีแววตาเขาจะส่งพลังงานบวกออกมาพลังงานนี้แหละที่จะไปดึงดูดให้ผู้คนอยากเข้าหาอยากมาติดต่อค้าขายด้วยลูกหลานลองคิดดูนะถ้าแขกไปใครมาแล้วเจอสุนัขหน้าตาสดชื่นตอนรับขับสู้ในแบบของเขาแขกเขาก็รู้สึกสบายใจการเจรจาธุรกิจมันก็นำไปสู่ผลกำไรได้ง่ายขึ้นเห็นเลยอีกเรื่องที่ยายอยากจะขยี้ให้ฟังคือเรื่องของหางลูกหลานเอ๋ยสุนัขที่หางม้วนพาดหลังหรือหางชี้พุ่งขึ้นฟ้านี่คือสุนัขที่พลังงานชีวิตเต็มเปี่ยมตามตำราท่านว่าช่วยดึงดูดชื่อเสียงเรียงนามให้ขจรกระจายไปไกลใครทำธุรกิจที่ต้องการให้คนรู้จักเยอะๆต้องหาหมาลักษณะนี้มาเลี้ยงไว้พลังจากหางที่แกว่งไกวด้วยความดีใจเวลาเจอเจ้าของมันคือการกวาดเอาความโชคดีเข้าหาตัวเราแต่สิ่งที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดเหนือกว่าลักษณะภายนอกทั้งหมดคือความซื่อสัตย์สุนัขคือสัญลักษณ์ของความกตัญญูและสัจจะในโลกของการทำธุรกิจความซื่อสัตย์คือทรัพย์สินที่มีค่าที่สุดการที่ลูกหลานเลี้ยงสุนัขด้วยความเมตตาและได้รับความรักความภักดีตอบกลับมาพลังงานแห่งความกตัญญูนี้จะแผ่ซ่านไปทั่วบ้านและส่งผลให้ลูกหลานได้พบเจอแต่คู่ค้าที่ซื่อสัตย์เพื่อนฝูงที่จริงใจและลูกน้องที่ไว้วางใจได้การเลี้ยงสุนัขให้ถูกวิธีเพื่อเสริมความมั่งคั่งไม่ใช่แค่การให้อาหารเหลือๆแล้วปล่อยให้นอนตามมีตามเกิดนะลูกสถานที่หลับนอนของเขาต้องสะอาดและเป็นสัดส่วนทิศทางที่ตั้งกรงหรือที่นอนของสุนัขยายแนะนำให้จัดไว้ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือซึ่งเป็นทิศของผู้นำและผู้ปกป้องจะช่วยเสริมให้เขามีพลังในการเฝ้าทรัพย์ได้ดีที่สุดและที่สำคัญที่สุดคือห้ามขังเขาไว้ในที่อับชื้นหรือมืดตื้อเพราะจะทำให้เขากลายเป็นสัตว์ที่สะสมพลังงานลบซึ่งจะส่งผลให้โชคลาภในบ้านติดขัดไปด้วยเห็นไหมลูกหลานการเลี้ยงสุนัขมันมีมิติที่ลึกซึ้งกว่าที่เราคิดไม่ใช่แค่เรื่องของการเฝ้าบ้านแต่มันคือการสร้างพลังงานบริสุทธิ์และการฝึกหัวใจของผู้ให้
แต่ลูกหลานรู้ไหมว่านอกจากพลังงานในการปกป้องและดึงดูดทรัพย์แบบเปิดเผยของสุนัขแล้วยังมีพลังงานอีกรูปแบบหนึ่งที่ซ่อนเร้นและนุ่มนวลกว่าเป็นพลังที่เน้นการเรียกและกวักเงินทองให้เข้ามาหาเราแบบที่เจ้าของแทบไม่ต้องออกแรงวิ่งหาเลยซึ่งสัตว์ชนิดนี้มีเสน่ห์ที่น่าลึกลับและมีความเกี่ยวพันกับโชคลาภอย่างใกล้ชิดจนคนโบราณถึงกับต้องสร้างรูปปั้นไว้กราบไหว้กันเลยทีเดียวพลังแห่งกวักเรียกทรัพย์ความลี้ลับของวิหลานำโชคในตำราโบราณของไทยเรามีการบันทึกเรื่องลักษณะแมวมงคลไว้ถึง17ชนิดเลยนะลูกแต่ละชนิดก็ให้คุณแตกต่างกันไปแต่แก่นแท้ของการที่แมวช่วยเสริมความมั่งคั่งคือความเมตตามหานิยมแมวเป็นสัตว์ที่รักความสะอาดมีท่วงท่าที่สง่างามและมีพลังงานที่นุ่มนวลบ้านไหนที่มีแมวอยู่และได้รับการดูแลอย่างดีบ้านนั้นจะมีบรรยากาศของความผ่อนคลายซึ่งความผ่อนคลายนี้แหละคือบ่อเกิดของไอเดียทำเงินทำทองใหม่ๆคนที่เครียดตลอดเวลาสมองจะตื้อคิดอะไรไม่ออกแต่พอได้นั่งลูบหัวแมวฟังเสียงครืดๆในลำคอของเขาที่โบราณเรียกว่าเสียงเรียกเงินจิตใจจะสงบและมองเห็นโอกาสที่ซ่อนอยู่ได้ง่ายขึ้นแมวชนิดแรกที่ยายอยากแนะนำคือแมวสีสวาทหรือแมวโคราชจ้ะขนสีเทาเหมือนสีดอกเหลาแววตาสีเขียวอมเหลืองเหมือนประกายทองคำแมวชนิดนี้ถือเป็นแมวชั้นสูงมาแต่โบราณเชื่อกันว่าใครเลี้ยงไว้จะมีลาภยศสรรเสริญเงินทองไหลมาเทมาเหมือนน้ำหลากยิ่งถ้าเป็นคนทำมาค้าขายหรือทำเกษตรกรรมแมวสีสวาทจะช่วยเรียกความอุดมสมบูรณ์มาสู่ครัวเรือนเพราะสีขนของเขาเปรียบเสมือนเมฆฝนที่จะนำความชุ่มฉ่ำมาให้ดินนั่นเองอีกชนิดที่คนโบราณหวงแหนมากคือแมวสุภลักษณ์หรือแมวที่มีขนสีน้ำตาลทองแดงเหมือนสีทองแดงบริสุทธิ์ลูกหลานลองนึกภาพตามนะแมวที่มีสีเหมือนโลหะมีค่าเดินไปเดินมาในบ้านมันคือการหมุนเวียนธาตุทองให้มีชีวิตพลังของแมวสุภลักษณ์จะช่วยเรื่องการเจรจาพิทักษ์ทรัพย์ใครที่ชอบมีปัญหาเรื่องเงินเข้ามือซ้ายออกมือขวาเก็บเงินไม่อยู่ลองหาแมวที่มีสีโทนน้ำตาลทองมาเลี้ยงดูเขาจะช่วยปรับพลังงานเรื่องการรักษาทรัพย์ให้ดีขึ้นแต่สิ่งที่ยายอยากให้ลูกหลานสังเกตเป็นพิเศษไม่ใช่แค่สีขนนะลูกแต่คือเสียงและพฤติกรรมของเขาแมวที่นำโชคคือแมวที่มักจะชอบมาคลอเคลียเจ้าของตอนที่กำลังทำงานหรือตอนที่กำลังเจรจาเรื่องสำคัญโบราณท่านว่านั่นคือเขามาช่วยส่งพลังมหานิยมให้เราการที่แมวเลือกมานอนทับบนสมุดบัญชีหรือมานั่งเฝ้าหน้าตู้เซฟอย่าไปไล่เขาเลยลูกนั่นน่ะเขาช่วยเฝ้าทรัพย์และดึงดูดพลังงานบวกมาสู่เงินทองเหล่านั้นกุศโลบายที่แฝงอยู่ในการเลี้ยงแมวคือความใจเย็นลูกหลานก็รู้ว่าแมวเป็นสัตว์ที่มีโลกส่วนตัวสูงการจะชนะใจแมวได้เราต้องมีเมตตาและมีความอดทนซึ่งคุณสมบัติ2 อย่างนี้คือหัวใจสำคัญของการเป็นเศรษฐีที่ยั่งยืนคนที่รีบร้อนใจเร็วมักจะเสียโอกาสใหญ่แต่คนที่รู้จักรอจังหวะเหมือนแมวที่ซุ่มรอจับหนูจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในระยะยาวการจัดที่อยู่อาศัยให้แมวเพื่อเสริมโชคลาภยายแนะนำให้ตั้งกระบะทรายและที่นอนไว้ในจุดที่เป็นมุมซับของบ้านมักจะเป็นมุมทะแยงกับประตูทางเข้าแต่ต้องรักษาความสะอาดให้ยิ่งยวดนะลูกเพราะแมวเกลียดความสกปรกและโชคลาภก็เกลียดความสกปรกเช่นกันถ้าปล่อยให้กระบะทรายเหม็นพลังงานโชคลาภจะหดหายกลายเป็นพลังงานความเสื่อมโทรมเข้ามาแทนอีกเคล็ดลับหนึ่งที่คนโบราณใช้กันคือการให้แมวประทับรอยเท้าบนถุงเงินถุงทองหรือสมุดบัญชีทำเป็นพิธีรีตองนิดหน่อยพอเป็นสิริมงคลเพื่อเป็นการบอกกล่าวว่าขอให้แมวนำโชคช่วยเรียกเงินเรียกทองให้ไหลมาเทมาไม่มีหยุดหย่อนแต่ลูกหลานเอ๋ยพลังของแมวนั้นเป็นพลังที่นุ่มนวลและเป็นส่วนตัวสูงบางครั้งเราอาจต้องการพลังที่กระชับกระเฉงและตื่นตัวมากกว่านี้เพื่อให้การเงินของเรามีการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วทันใจมีสัตว์อีกชนิดหนึ่งที่ความว่องไวเป็นเลิศและคนโบราณเชื่อว่าถ้าเขาวิ่งเข้ามาอยู่ในบ้านหรือเราเลี้ยงเขาไว้ให้ดีเขาจะนำพาข่าวดีและโชคลาภที่รวดเร็วมาให้เราอย่างไม่คาดฝัน
สัตว์ชนิดนี้คืออะไร และทำไมเขาถึงถูกเปรียบเป็นทูตแห่งโชคลาภรวดเร็วยายจะเล่าให้ฟังต่อในตอนหน้านะจ๊ะอย่าเพิ่งลุกไปไหนล่ะ ทูตสวรรค์แห่งท้องฟ้า พลังการสื่อสารและวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล ที่ยายค้างไว้เมื่อตอนที่แล้วนะลูกหลาน เรื่องสัตว์ที่ว่องไวเหมือนลมพัดนำข่าวดีมาให้แบบไม่ทันตั้งตัว สิ่งนั้นก็คือนกนั่นเองลูกหลานเอ๋ยในความเชื่อโบราณนกเปรียบเสมือนผู้นำสารจากสวรรค์เพราะเขาเป็นสิ่งมีชีวิตที่โผบินได้สูงที่สุดอยู่ใกล้ชิดกับท้องฟ้าซึ่งเป็นที่สถิตของพลังงานอันบริสุทธิ์บ้านไหนที่มีเสียงนกร้องก้องกังวานในยามเช้าโบราณท่านถือว่าเป็นมงคลอย่างยิ่งเพราะเสียงนกจะช่วยปลุกพลังชีวิตในบ้านให้ตื่นตัวเป็นการเรียกขวัญให้กลับมาอยู่กับเนื้อกับตัวเตรียมพร้อมสำหรับออกไปทำมาหากินในวันใหม่ลูกหลานลองนึกดูนะถ้าเราตื่นมาด้วยเสียงนกจิกปีกร้องกันอย่างสนุกสนานจิตใจเราจะเบิกบานแค่ไหนความเบิกบานนี่แหละลูกที่เป็นกุศโลบายสำคัญเพราะเมื่อจิตใจผ่องใสวิสัยทัศน์ในการมองหาลู่ทางทำเงินมันจะกว้างไกลเหมือนดวงตานกที่มองลงมาจากที่สูงนกที่นิยมเลี้ยงเพื่อเสริมโชคลาภมากที่สุดในบ้านเราคือนกเขาโดยเฉพาะนกเขาชวาหรือนกเขาใหญ่ที่มีเสียงขันกังวานลึกเสียงของนกเขานั้นโบราณท่านเปรียบว่าเหมือนเสียงสวดมนต์ที่ช่วยปัดเป่าเสนียดจันไรและดึงดูดเทวดาให้มาปกปักรักษาบ้านการเลือกนกเขาที่มีลักษณะมงคลนั้นลูกหลานต้องดูที่สร้อยคอหรือลายขนรอบคอต้องเรียงตัวสวยงามสม่ำเสมอแววตาต้องนิ่งสงบแต่เฉลียวฉลาดเสียงขันต้องมีจังหวะจะโคนไม่ขาดช่วงคนสมัยก่อนเขาถึงกับมีการประกวดนกเขาขิงเงินขิงทองกันเป็นเรื่องเป็นราวเพราะเชื่อว่านกที่มีเสียงดีที่สุดคือตัวนำโชคลาภที่ทรงพลังที่สุดหากนกเขาที่บ้านขยันขันบ่อยๆโบราณท่านว่าลาภลอยกำลังจะมาถึงมือในเร็ววันหรือไม่ก็จะมีข่าวดีเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานมาเคาะประตูบ้านอีกชนิดหนึ่งที่นิยมไม่แพ้กันคือนกกรงหัวจุกหรือนกปลอดหัวโขนนกชนิดนี้มีบุคลิกที่แตกต่างจากนกเขาอย่างสิ้นเชิงจะลูกหลานเขาจะมีความร่าเริงกระฉับกระเฉงและมีพลังงานแห่งการต่อสู้ดิ้นรนแต่แฝงด้วยความรื่นรมการเลี้ยงนกกรงหัวจุกจะช่วยเสริมเรื่องชื่อเสียงและการยอมรับในสังคมเหมาะมากสำหรับลูกหลานที่ต้องทำงานที่ใช้การพูดจาการนำเสนอหรือการเป็นจุดสนใจของคนหมู่มากพลังความคึกคักของนกจะส่งผลทางจิตวิทยาให้เจ้าของบ้านมีความกระตือรือร้นไม่เกียจค้านแต่การเลี้ยงนกเพื่อเสริมดวงมีกฎเหล็กที่ยายอยากให้จำไว้ให้มั่นนะลูกหลานคือเรื่องของกรงนกและตำแหน่งที่วางกรงนกเปรียบเสมือนวิมานของเขาถ้าลูกหลานปล่อยให้กรงสกปรกมีขี้นกพอกพูนหรือให้นกอยู่ในกรงที่คับแคบจนเขาเครียดและจิกขนตัวเองพลังงานโชคลาภจะตีกลับกลายเป็นพลังงานแห่งการกักขังและอับโชคทันทีตำแหน่งที่แขวนกรงนกที่เหมาะสมที่สุดคือทิศตะวันออกหรือทิศตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งเป็นทิศของธาตุไม้และแสงแดดยามเช้าจะช่วยให้นกได้รับพลังบริสุทธิ์และส่งต่อพลังนั้นมายังตัวบ้านได้อย่างเต็มที่นอกจากนี้การเลี้ยงนกยังเป็นการฝึกสติและความละเอียดอ่อนยายมักจะสังเกตเห็นว่าคนที่เลี้ยงนกจนเชื่องและนกร้องเก่งมักเป็นคนที่มีความอดทนสูงและมีสมาธิเพราะการจะให้นกตัวหนึ่งยอมเปิดใจขันให้เราฟังนั้นต้องใช้เวลาและความรักซึ่งคุณสมบัติเหล่านี้แหละที่จะทำให้ลูกหลานประสบความสำเร็จในธุรกิจการงานอย่างยั่งยืนไม่ใช่แค่รวยประเดี๋ยวประดาวแต่ทว่าในบรรดาสัตว์นำโชคทั้ง5ชนิดที่เราคุยกันมามีปลาที่ช่วยเรื่องการไหลเวียนมีสุนัขที่ช่วยปกป้องมีแมวที่ช่วยกวักเรียกและมีนกที่ช่วยส่งข่าวสารและวิสัยทัศน์ยังขาดสัตว์อีก1ชนิดที่ถือว่าเป็นฐานรากของความมั่งคั่งสัตว์ชนิดนี้ไม่ได้เน้นความว่องไวไม่ได้เน้นเสียงร้องที่ไพเราะแต่เขาเน้นความยั่งยืนและความมั่นคงประดุจภูเขาที่ไม่มีวันสั่นคลอนสัตว์ที่คนโบราณเชื่อว่าหากมีไว้ในบ้านเงินทองจะไหลเข้าช้าๆแต่จะมั่นคงและอยู่ไปจนชั่วลูกชั่วหลานซึ่งสัตว์ที่ขึ้นชื่อเรื่องความอดทนและอายุยืนยาวที่สุดชนิดนี้คืออะไรยายจะพาไปรู้จักในตอนต่อไปจ้ะฐานรากแห่งความอมตะพลังความมั่นคงของพญาเต่ารักษาเรือนมาถึงสัตว์นำโชคตัวที่5ซึ่งเป็นตัวสุดท้ายในชุดพื้นฐานที่ควรมีไว้เสริมบารมีบ้านนะลูกหลานนั่นก็คือเต่านั่นเองจ้ะ
หลายคนอาจจะมองว่าเต่าเป็นสัตว์ที่เชื่องช้า ดูไม่น่าจะเกี่ยวกับโชคลาภที่รวดเร็วทันใจ แต่ลูกหลานเอ๋ยความรวยที่แท้จริงไม่ใช่ความรวยที่มาไวแล้วไปไวเหมือนไฟไม่ฟาง แต่มันคือความมั่งคั่งที่ยั่งยืน ถาวร และส่งต่อเป็นมรดกได้ เต่านี่แหละคือสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งที่ไม่มีวันสิ้นสุด และความมีอายุยืนยาวทั้งสุขภาพกายและสุขภาพทางการเงิน ในทางฮวงจุ้ยและตำราไทยโบราณ เต่าคือหนึ่งใน4สัตว์เทพศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลทิศเหนือ ซึ่งเป็นทิศของธาตุน้ำและการสะสมทรัพย์ รูปร่างของเต่าที่มีกระดองแข็งแกร่งนั้น เปรียบเสมือนเกราะคุ้มกันภัยและคลังเก็บสมบัติ การเลี้ยงเต่าไว้ในบ้าน หรือมีสัญลักษณ์ของเต่าในที่ที่เหมาะสม จะช่วยให้เงินทองที่ลูกหลานหามาได้นั้น อยู่ตัวไม่รั่วไหลไปกับเรื่องไม่เป็นเรื่อง ลูกหลานคนไหนที่รู้สึกว่าหาเงินเก่งแต่เก็บไม่อยู่ มีเรื่องให้ต้องเสียเงินกระทันหันอยู่ตลอดเวลา ลองพิจารณาเรื่องการเลี้ยงเต่าดูนะลูก เต่าที่นิยมเลี้ยงกันเพื่อความเป็นมงคลคือเต่าบก เช่นเต่าเหลืองหรือเต่าดาวที่มีลวดลายสวยงามบนกระดอง เพราะเต่าบกดูแลรักษาง่ายและมีท่วงท่าที่สงบนิ่ง การเห็นเต่าค่อยๆเดินค่อยๆกินอย่างใจเย็นจะช่วยปรับสภาวะจิตใจของเจ้าของบ้านที่มักจะร้อนรุ่มให้สงบลง เมื่อใจเราสงบพลังงานในบ้านก็จะเป็นระเบียบ สิ่งนี้เรียกว่าพลังงานนิ่งดึงดูดซับเคล็ดลับสำคัญในการเลี้ยงเต่าที่ยายอยากบอกคือการจัดชัยภูมิให้เขาจ้ะเต่าชอบอยู่ที่ที่สงบมีทั้งส่วนเป็นน้ำในดินหรือบกทิศที่ควรวางอ่างเต่าหรือคอกเต่าคือทิศเหนือของบ้านการวางเต่าในทิศนี้จะช่วยเสริมดวงชะตาเรื่องความมั่นคงในหน้าที่การงานให้มีความเป็นปึกแผ่นเหมือนกระดองเต่าและที่สำคัญคือเต่าเป็นสัตว์ที่อดทนมากเขาเปรียบเสมือนตัวแทนของความขยันหมั่นเพียรที่ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยแม้จะเดินช้าแต่เขาก็ไม่เคยหยุดเดินจนในที่สุดเขาก็ไปถึงจุดหมายกุศโลบายที่แฝงอยู่คือการเลี้ยงเต่าจะสอนให้ลูกหลานรู้จักความเพียรและการรอคอยในโลกของธุรกิจที่ขับเคลื่อนด้วยความเร็วบางครั้งการก้าวเดินอย่างมั่นคงและรอบคอบแบบเต่ากลับสร้างผลกำไรได้มากกว่าการวิ่งพล่านแต่ขาดสตินอกจากนี้เต่ายังเป็นสัตว์ที่ช่วยปรับธาตุในบ้านให้สมดุลโดยเฉพาะบ้านที่มีพลังงานของความขัดแย้งสูงเต่าจะช่วยดูดซับความร้อนเหล่านั้นและเปลี่ยนให้เป็นความสงบเย็นแต่ลูกหลานต้องระวังนะการเลี้ยงเต่าไม่ใช่การเอาเขาไปขังไว้ในที่มืดๆอับๆเพราะคิดว่าเขาชอบความเงียบเต่าต้องการแสงแดดเพื่อเสริมสร้างกระดองให้แข็งแรงเหมือนกับที่ธุรกิจของลูกหลานต้องการแสงสว่างหรือโอกาสใหม่ๆตลอดเวลาถ้าลูกหลานเลี้ยงเต่าจนเขามีสุขภาพดีกระดองเป็นมันเงาแววตาสดใสนั่นคือสัญญาณว่ารากฐานทางการเงินของบ้านนี้กำลังแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆและจะไม่มีวันพังทลายลงง่ายๆแม้จะเจอวิกฤตเศรษฐกิจใดๆก็ตามคราวนี้ลูกหลานก็ได้รู้จักกับสัตว์นำโชคทั้ง5ชนิดครบแล้วนะลูกตั้งแต่ปลาทองที่ไหลลื่นปลามังกรที่ทรงอำนาจสุนัขที่ปกป้องแมวที่กวักเรียกนกที่ให้วิสัยทัศน์และเต่าที่สร้างความมั่นคงแต่คำถามที่สำคัญต่อมาคือเราจะเอาสัตว์เหล่านี้มาอยู่รวมกันได้อย่างไรเพราะสัตว์บางชนิดก็ดูเหมือนจะเป็นศัตรูกันตามธรรมชาติเช่นหมากับแมวหรือนกกับแมวถ้าเราเลี้ยงไม่ถูกวิธีแทนที่จะเสริมโชคจะกลายเป็นสร้างความปั่นป่วนในบ้านหรือไม่และต้องจัดวางอย่างไรให้พลังงานของสัตว์ทั้ง5ชนิดนี้ส่งเสริมกันจนกลายเป็นวงล้อแห่งโชคลาภที่หมุนวนไม่รู้จบยายจะเผยเคล็ดลับการจัดสมดุลสัตว์ทั้ง5นี้ในตอนหน้าจ้ะบอกเลยว่านี่คือหัวใจสำคัญที่ห้ามพลาดเด็ดขาดประสานพลังเบญจธาตุเมื่อสัตว์ทั้ง5ล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียวทีนี้ยายอยากจะขยี้ประเด็นสำคัญที่หลายคนพลาดไปบางคนพอฟังจบก็รีบไปหาซื้อสัตว์ทั้ง5ชนิดมาประโคมไว้ในบ้านทันทีเพราะอยากรวยเร็วๆแต่ลูกหลานเอ๋ยการทำแบบนั้นโดยไม่เข้าใจจังหวะและท่วงทำนองของพลังงานมันจะกลายเป็นการสร้างสงครามกลางบ้านมากกว่าการสร้างวิมานเรียกทรัพย์นะลูกลองนึกภาพตามยายนะถ้าในบ้านมีเสียงหมาเห่าไล่กวดแมวตกใจกระโดดไปชนกรงนกจนนกบินพล่านแล้วกรงนกก็ตกลงไปในอ่างปลาจนน้ำกระจายแบบนี้พลังงานในบ้านมันจะปั่นป่วนขนาดไหนความโชคดีน่ะเขาชอบที่ที่สงบและมีระเบียบจะลูกหลานพลังของสัตว์ทั้ง5ชนิดนี้เปรียบเสมือนเครื่องดนตรี5ชิ้น
ที่ต้องบรรเลงให้สอดประสานกัน ถึงจะเกิดเป็นบทเพลงแห่งความมั่งคั่งที่ไพเราะที่สุด หัวใจหลักของการเลี้ยงสัตว์นำโชคหลายชนิดรวมกันคือการแบ่งเขตแดนแห่งพลังจะลูกหลาน สัตว์แต่ละชนิดมีธาตุประจำตัวที่ไม่เหมือนกัน ปลาคือธาตุน้ำนกคือธาตุลมและไม้ สุนัขคือธาตุดินที่ทรงพลัง แมวคือธาตุไม้ที่ยืดหยุ่น และเต่าคือธาตุดินที่หนักแน่นปนน้ำการจัดวางตำแหน่งที่อยู่อาศัยของเขาต้องไม่ขัดแย้งกันยายสอนเสมอว่าอย่าให้สัตว์ที่เป็นคู่ขัดแย้งตามธรรมชาติต้องมาเผชิญหน้ากันในจุดที่จำกัด เช่นไม่ควรวางอ่างปลาไว้ใกล้กับที่นอนของแมวเกินไปเพราะแมวโดยสัญชาตญาณคือผู้ล่าปลาความกระวนกระวายของปลาที่กลัวแมวจะส่งผลให้พลังงานในน้ำขุ่นมัวเงินทองที่ควรจะไหลลื่นก็จะกลายเป็นเงินที่มาพร้อมกับความกังวลในทางจิตวิทยาโบราณการที่คนในบ้านเห็นสัตว์ทะเลาะกันบ่อยๆมันจะซึมซับเข้าไปในจิตใต้สำนึกนะลูกหลานทำให้คนในบ้านกลายเป็นคนขี้หงุดหงิดถือทิฐิใส่กันเมื่อคนในบ้านไม่ลงรอยกันพลังงานเมตตาซึ่งเป็นต้นกำเนิดของโชคลาภก็หดหายดังนั้นการเลี้ยงสัตว์นำโชคให้ได้ผลที่สุดคือการทำให้เขาสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติลูกหลานต้องฝึกสายตาแห่งความเมตตาให้สัตว์เหล่านี้เขารับรู้ว่าเขาคือพี่น้องกันคือส่วนหนึ่งของครอบครัวเดียวกันยายมีเคล็ดลับจะบอกการทำให้สัตว์ต่างชนิดกันอยู่ร่วมกันได้คือการที่เจ้าของบ้านต้องวางตัวเป็นเสาหลักแห่งความรักถ้าลูกหลานให้ความรักความใส่ใจกับสุนัขอย่างเท่าเทียมกับแมวและดูแลปลากับนกอย่างไม่ขาดตกบกพร่องสัตว์เหล่านี้เขาจะรับรู้ถึงกระแสแห่งความปรารถนาดีพลังงานความรักจากเจ้าของบ้านจะทำหน้าที่เหมือนกาวใจที่ประสานพลังของสัตว์ทุกตัวเข้าด้วยกันเมื่อสัตว์มีความสุขเขาก็จะเปล่งพลังงานที่เป็นมงคลออกมาอย่างเต็มที่บ้านที่มีสัตว์ทั้ง5ชนิดอยู่ร่วมกันอย่างลงตัวจะมีลักษณะที่เรียกว่าบ้านมีชีวิตลูกหลานลองสังเกตดูนะพอเดินเข้าไปจะรู้สึกถึงความร่มเย็นมีเสียงนกขันเบาๆมีปลาว่ายเอื่อยๆมีแมวนอนขดอย่างสบายใจมีสุนัขคอยกระดิกหางต้อนรับและมีเต่าที่เดินอย่างมั่นคงบรรยากาศแบบนี้แหละที่เทพเจ้าเห็นโชคลาภท่านชอบนักหนาท่านจะรู้สึกว่าบ้านนี้มีความพร้อมมีความอุดมสมบูรณ์และมีความเมตตาที่มากพอจะรองรับทรัพย์สมบัติมหาศาลได้แต่ลูกหลานเอ๋ยการจะก้าวไปถึงจุดนั้นได้มันมีจุดเริ่มต้นที่สำคัญยิ่งกว่าการเลือกซื้อสัตว์นะนั่นคือวันแรกที่เราพาสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ข้ามธรณีประตูเข้ามาในบ้านโบราณท่านถือมากเรื่องพิธีกรรมการรับขวัญและการบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางเพราะการพาสัตว์นำโชคเข้าบ้านไม่ใช่แค่การเอาสัตว์มาเลี้ยงแต่มันคือการอัญเชิญพลังงานใหม่เข้ามาเปลี่ยนชะตาชีวิตของคนในบ้านซึ่งขั้นตอนการรับน้องใหม่เหล่านี้มีรายละเอียดที่ลึกซึ้งและต้องทำอย่างตั้งใจถ้าลูกหลานอยากรู้ว่าต้องทำอย่างไรถึงจะเรียกว่าเป็นการรับขวัญที่ถูกต้องตามตำรายายจะขยี้ให้ฟังในตอนหน้านะลูกเตรียมจดจำให้ดีล่ะพิธีรับขวัญทูตนำโชคการเชื่อมจิตวิญญาณและบอกกล่าวเจ้าที่จากที่ยายเกริ่นไว้ว่าวันแรกที่พาสัตว์นำโชคเข้าบ้านนั้นสำคัญที่สุดมาเถอะลูกหลานยายจะเล่าให้ฟังว่าคนโบราณเขาเตรียมตัวกันอย่างไรไม่ใช่แค่หิ้วกรงนกหรืออุ้มลูกหมาเดินเข้าบ้านเฉยๆนะแต่มันมีศาสตร์และศิลป์ที่ทำเพื่อให้ขวัญของสัตว์และขวัญของบ้านหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันโดยไม่มีการต่อต้านก่อนที่ลูกหลานจะพาสมาชิกใหม่คนไหนก็ตามเข้าบ้านสิ่งแรกที่ต้องทำคือการทำความสะอาดทางเดินจ้ะไม่ใช่แค่กวาดถูธรรมดานะแต่หมายถึงการจัดระเบียบหน้าบ้านให้โปร่งโล่งสว่างเพราะสัตว์นำโชคคือตัวแทนของพลังงานใหม่ถ้าทางเข้าบ้านมืดทึบอับชื้นหรือมีสิ่งของวางเกะกะพลังงานโชคลาภที่มาพร้อมกับตัวสัตว์จะถูกบั่นทอนลงไปตั้งแต่ยังไม่ทันเข้าบ้านเลยลูกหลานพอได้สัตว์มาแล้วก่อนจะก้าวข้ามธรณีประตูยายอยากให้ลูกหลานหยุดนิ่งสักนิดตั้งจิตให้สงบแล้วบอกกล่าวกับพระภูมิเจ้าที่หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาบ้านก่อนข้าแต่ท่านเจ้าที่เจ้าทางวันนี้ลูกหลานได้นำชื่อสัตว์มาอยู่ร่วมชัยคาเพื่อช่วยเสริมความเป็นมงคลขอท่านได้โปรดเมตตาเอ็นดูเปิดทางให้เขาเข้ามาอยู่ได้อย่างร่มเย็นเป็นสุขและช่วยกันดูแลบ้านเรือนให้มั่งคั่งร่ำรวยด้วยเถิดการบอกกล่าวแบบนี้คือกุศโลบายในการปรับคลื่นพลังงานในบ้านให้ยอมรับสมาชิกใหม่ไม่ให้เกิดการขัดแย้งกับพลังเดิมที่มีอยู่
เมื่อพาสัตว์เข้าบ้านมาแล้วอาหารมื้อแรกคือหัวใจสำคัญนะลูกหลานโบราณท่านสอนว่าอาหารมื้อแรกต้องเป็นอาหารที่ดีที่สุดและคนที่เป็นเจ้าบ้านควรจะเป็นผู้หยิบยื่นให้ด้วยมือตัวเองการกระทำนี้เป็นการแสดงอำนาจแห่งความเมตตาและการเป็นผู้ปกครองโดยธรรมสัตว์เขาจะรับรู้ได้ทันทีว่าใครคือผู้อุปถัมภ์และเขาจะเกิดความรู้สึกกตัญญูตั้งแต่วันแรกที่มาถึงพลังความกตัญญูของสัตว์นำโชคนี่แหละลูกที่มีอานุภาพสูงที่สุดในการเรียกทรัพย์ยายจำได้ว่าสมัยก่อนตอนที่คุณทวดรับลูกหมาเข้ามาท่านจะนำข้าวสุกคลุกปลาทูมาให้และพูดเบาๆว่ามาอยู่นี่นะลูกนะมาช่วยกันเฝ้าบ้านเรียกเงินเรียกทองนะคำพูดเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องตลกนะลูกหลานแต่มันคือการโปรแกรมจิตทั้งของคนและของสัตว์ให้มีเป้าหมายเดียวกันคือการสร้างความรุ่งเรืองให้กับบ้านหลังนี้สำหรับสัตว์ที่เป็นสัตว์น้ำอย่างปลาหรือสัตว์ที่อยู่ในกรงอย่างนกการวางเขาลงในตำแหน่งที่จัดเตรียมไว้ครั้งแรกต้องทำอย่างนุ่มนวลที่สุดใหญ่แนะนำให้ลูกหลานเตรียมน้ำสะอาดหรือที่เรียกว่าน้ำมนต์แห่งความเย็นใจน้ำสะอาดใส่ลอยดอกไม้หอมพรมไปที่ตู้ปลาหรือรอบๆกรงเบาๆเพื่อเป็นการล้างพลังงานลบจากการขนส่งและเป็นการบอกสัญญาณว่าที่นี่คือวิมานของเจ้าแล้วอีกเรื่องที่สำคัญมากคือการตั้งชื่อจากลูกหลานชื่อของสัตว์นำโชคคนเป็นชื่อที่มีความหมายสื่อถึงความร่ำรวยความสุขหรือความเจริญเช่นถุงทองมั่งมีนำโชครวยสดใสชื่อเหล่านี้เวลาที่เราเรียกเขาบ่อยๆมันจะกลายเป็นการตอกย้ำพลังงานบวกเข้าสู่บรรยากาศในบ้านทุกวันลองนึกดูสิวันหนึ่งลูกหลานเรียกชื่อมั่งมี10ครั้งมันก็เหมือนเราได้รับคำพรว่ามั่งมี10ครั้งต่อวันนั่นแหละลูกนี่คือวิชาปักประกาศสิทธิ์ที่คนโบราณท่านใช้กันมานักต่อนักแต่อย่าลืมนะลูกหลานการรับขวัญไม่ได้จบแค่พิธีกรรมในวันแรกแต่มันคือการเริ่มต้นพันธสัญญาแห่งเมตตาถ้าลูกหลานรับเข้ามาแล้วแต่หลังจากนั้นกลับปล่อยปละละเลยพิธีกรรมที่ทำมาทั้งหมดก็ไร้ผลสัตว์นำโชคเขาจะให้คุณก็ต่อเมื่อเขารู้สึกว่าเขาเป็นคนสำคัญของบ้านดังนั้นในช่วง7วันแรกลูกหลานต้องใช้เวลากับเขาให้มากเป็นพิเศษเพื่อสร้างสายใยแห่งความผูกพันเมื่อเราเริ่มต้นได้อย่างถูกต้องแล้วสิ่งต่อมาที่ลูกหลานต้องดูแลอย่างเข้มงวดคือการกินอยู่ของพวกเขาสัตว์ที่นำโชคได้ดีที่สุดคือสัตว์ที่มีความสุขสมบูรณ์ที่สุดอาหารการกินและสุขภาพของเขาคือกระจกสะท้อนสถานะทางการเงินของเจ้าของบ้านโดยตรงถ้าสัตว์อ้วนท้วนสมบูรณ์ขนสวยเป็นมันเงานั่นแปลว่ากระแสเงินทองในบ้านกำลังอิ่มเอมแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่สัตว์เริ่มซูบซีดหรือเบื่ออาหารนั่นคือสัญญาณเตือนภัยที่ลูกหลานต้องรีบแก้ไขก่อนที่โชคลาภจะหดหายไปซึ่งเรื่องการดูแลสุขภาพและการจัดอาหารเรียกทรัพย์ให้สัตว์แต่ละชนิดนั้นมีเคล็ดลับเฉพาะทางที่น่าสนใจมากอยากจะเล่าให้ฟังต่อในตอนหน้านะลูกอย่าเพิ่งลุกไปไหนล่ะเรื่องมันกำลังเข้มข้นเลยทีเดียวสำหรับเรียกทรัพย์ศาสตร์แห่งการกินที่เปลี่ยนโชคชะตาลูกหลานเอ๋ยเรื่องการรับขวัญผ่านไปแล้วคราวนี้เรามาเข้าเรื่องที่เป็นรากฐานของชีวิตจริงๆนั่นคือการกินการอยู่ลูกหลานเคยได้ยินคำโบราณที่ว่าท้องอิ่มพลังงานเดินไหมลูกคำนี้ไม่ได้ใช้แค่กับมนุษย์เรานะลูกแต่ใช้กับสัตว์นำโชคทั้ง5ชนิดนี้ด้วยอยากจะบอกให้ว่าอาหารที่ลูกหลานหยิบยื่นให้พวกเขานั้นมันคือการสะท้อนถึงความอุดมสมบูรณ์ในกระเป๋าตังค์ของลูกหลานเองถ้าเราอยากให้บ้านมีความมั่งคั่งอาหารของสัตว์เหล่านี้จะมาปล่อยให้ขาดแคลนหรือให้กินแบบทิ้งๆคว้างๆไม่ได้เด็ดขาดมาดูเรื่องแรกกันก่อนเลยนะลูกเรื่องของน้ำคือหัวใจของธาตุทองและความลื่นไหลไม่ว่าลูกหลานจะเลี้ยงปลาทองปลามังกรสุนัขแมวนกหรือเต่าน้ำที่ให้เขาดื่มหรือน้ำที่เขาอาศัยอยู่นั้นต้องใสสะอาดและเต็มเปี่ยมอยู่เสมอในทางกุศโลบายโบราณการปล่อยให้อ่างน้ำของสัตว์แห้งขอดหรือปล่อยให้น้ำขุ่นดำสนิทมันคือการปิดทางไหลของเงินทองลูกหลานลองคิดดูนะน้ำที่เน่าเสียย่อมนำพาความเจ็บป่วยมาสู่สัตว์พลังงานแห่งชีวิตในบ้านก็จะหดหู่เหี่ยวเฉาเงินทองที่ควรจะไหลเข้ามาอย่างใสสะอาดก็จะกลายเป็นเงินที่มาพร้อมกับปัญหาหรือเป็นเงินร้อนที่อยู่กับเราไม่นานยายถึงเน้นหนักหนาว่าทุกเช้าก่อนจะออกไปทำงานให้ตรวจดูน้ำของสัตว์ทุกตัวว่าสะอาดไหมถ้าเราจัดการน้ำให้ดีเงินทองในบ้านก็จะคล่องตัวเหมือนสายน้ำที่ไหลไม่หยุดทีนี้มาถึงเรื่องของอาหารเม็ดหรืออาหารสดกันบ้างลูกหลานบางคนคิดว่าเลี้ยงสัตว์นำโชคต้องประโคมของแพงที่สุดให้เขายายจะบอกว่าความจริงมันไม่ได้อยู่ที่ราคาแต่มันอยู่ที่ความใส่ใจและจังหวะเวลาจ้ะคนโบราณท่านสอนไว้ว่าการให้อาหารสัตว์ต้องให้เป็นเวลาที่สม่ำเสมอการฝึกระเบียบการกินของสัตว์คือการฝึกวินัยทางการเงินของตัวเจ้าของบ้านเองนะลูก
คนที่ให้เข้าสัตว์ไม่เป็นเวลามักจะเป็นคนที่บริหารเงินไม่ค่อยอยู่ เดี๋ยวจ่ายเดี๋ยวค้าง ชีวิตจะวุ่นวายอยู่กับหนี้สินแต่ถ้าลูกหลานฝึกให้เขาได้กินอิ่มหนำในเวลาที่แน่นอนพลังงานแห่งความสมบูรณ์จะแผ่ซ่านไปทั่วบ้านสำหรับปลาทองและปลามังกรอาหารที่เสริมโชคลาภคืออาหารที่ช่วยให้กลิดแวววาวลูกหลานลองนึกภาพกลิดปลาที่สะท้อนแสงไฟเหมือนทองคำดูสิพลังงานนั้นมันทรงพลังมากยายมักจะแนะนำให้สอดแทรกอาหารที่มีส่วนผสมของธรรมชาติหรือถ้าเป็นสมัยก่อนคุณทวดจะบอกว่าให้เสริมพวกไข่แดงบ้างเล็กน้อยเพื่อให้ปลามีสีสันที่สว่างไสวเกล็ดที่เงางามเปรียบเสมือนกรอบป้องกันทรัพย์สินและเป็นการดึงดูดสายตาของเทพเจ้าแห่งลาภลอยส่วนเจ้าหมาเจ้าแมวนั้นอาหารของเขาควรจะเป็นสิ่งที่เขากินแล้วร่าเริงไม่ใช่กินแล้วนอนอืดเป็นผักเขียวพลังนำโชคมาจากความกระฉับกระเฉงนะลูกหลานยายมีเคล็ดลับเล็กๆที่คนสมัยนี้อาจจะลืมไปแล้วคือการปรุงอาหารมงคลให้เขาในวันสำคัญเช่นวันขึ้นปีใหม่หรือวันเกิดเจ้าของบ้านลองทำเมนูพิเศษที่มีเนื้อปลาทูสวยๆหรือเนื้อวัวดีๆให้เขาแล้วอธิษฐานจิตว่าขอให้ความสุขของสัตว์เหล่านี้ส่งผลให้คนในบ้านมีกินมีใช้ไม่ขาดสายพลังแห่งความดีใจของสัตว์เวลาได้กินของอร่อยนี่แหละลูกมันคือแรงสั่นสะเทือนที่เรียกทรัพย์ได้ดีนักเชียวและสำหรับเจ้านกกับเจ้าเต่านกต้องมีเมล็ดพืชที่หลากหลายเหมือนกับการมีลู่ทางทำมาหากินที่กว้างขวางส่วนเต่าต้องมีผักสดที่เขียวชอุ่มสะท้อนถึงความเจริญงอกงามที่ยั่งยืนการที่ลูกหลานดูแลให้สัตว์เหล่านี้ได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนจนขนสวยหนังตึงแววตาสดใสมันคือการประกาศให้จักรวาลรู้ว่าบ้านหลังนี้มีความพร้อมที่จะดูแลโชคลาภมหาศาลแต่อย่าลืมนะลูกหลานการให้อาหารต้องมาพร้อมกับคำพูดทุกครั้งที่วางจานข้าวหรือโปรยอาหารปลาให้ลูกหลานกล่าวคำที่เป็นมงคลเบาๆกินให้อิ่มนะลูกนะแล้วช่วยกันเรียกเงินเรียกทองมาให้ยายด้วยนะหรือขอให้ความอุดมสมบูรณ์นี้ย้อนกลับมาหาครอบครัวเราเป็นร้อยเท่าพันทวีคำพูดเหล่านี้คือการประสานพลังธาตุระหว่างผู้ให้และผู้รับเมื่อสัตว์กินเข้าไปด้วยความรู้สึกขอบคุณพลังงานนั้นจะสะท้อนกลับมาหาลูกหลานอย่างรวดเร็วอย่างไรก็ตามมีสิ่งหนึ่งที่ลูกหลานต้องระวังให้จงหนักคือการเหลือทิ้งอาหารที่สัตว์กินเหลือจนเน่าเสียคาจานหรือเศษอาหารที่ตกหล่นอยู่รอบๆกรงนกและอ่างปลาสิ่งเหล่านี้คือรูรั่วของทรัพย์ในทางพลังงานนะลูกถ้าเราปล่อยให้บ้านรกด้วยเศษอาหารสัดสายเงินทองก็จะรั่วไหลไปกับเรื่องจุกจิกไม่เว้นแต่ละวันดังนั้นกินให้อิ่มแล้วเก็บให้สะอาดนี่คือหัวใจของการเรียกทรัพย์ที่ยั่งยืนแต่ลูกหลานเอ๋ยต่อให้เราจะประโคมอาหารดีแค่ไหนดูแลความสะอาดปานใดสัตว์ก็เหมือนมนุษย์เรานั่นแหละมีเกิดมีแก่มีเจ็บและมีตายและบ่อยครั้งที่อาการเจ็บป่วยของสัตว์นำโชคเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของสังขารแต่มันคือสัญญาณเตือนบางอย่างที่ส่งมาจากโลกของพลังงานบางครั้งเขาป่วยเพื่อเตือนภัยหรือบางครั้งเขาก็ล้มหมอนนอนเสือเพื่อรับเคราะห์แทนคนในบ้านลูกหลานรู้ไหมว่าเราจะสังเกตและแก้ไขเรื่องนี้ได้อย่างไรเพราะถ้าเราอ่านสัญญาณเหล่านี้ไม่ออกเราอาจจะพลาดโอกาสในการป้องกันภัยพิบัติใหญ่ที่จะเกิดขึ้นกับเงินทองและชีวิตของเราก็ได้เรื่องนี้สำคัญมากอยากจะขยี้ให้ฟังในตอนหน้านะลูกสัญญาณจากสหายสี่ขาเมื่อสัตว์ป่วยคือเสียงเตือนภัยชะตาชีวิตมาฟังเรื่องที่ค่อนข้างเคร่งเครียดแต่จำเป็นต้องรู้ไว้เป็นเกราะป้องกันตัวยายจะเล่าเรื่องที่คนโบราณมักจะสังเกตกันเป็นอย่างดีนั่นคือเมื่อสัตว์นำโชคในบ้านเริ่มมีอาการผิดปกติไม่ว่าจะเป็นซึมเศร้าไม่กินอาหารหรือเจ็บป่วยกระทันหันโดยไม่มีสาเหตุชัดเจนลูกหลานเอ๋ยอย่ามองเป็นเรื่องดินฟ้าอากาศเพียงอย่างเดียวเพราะในความเชื่อของปู่ย่าตายายสัตว์เหล่านี้เขามีสัมผัสที่ไวต่อเคราะห์กรรมและพลังงานด้านมืดยิ่งกว่าเราหลายเท่านักลูกหลานเคยได้ยินเรื่องที่สุนัขเห่าหอนกลางดึกทั้งที่ไม่มีคนหรือแมวที่จ้องมองไปยังมุมมืดของด้านด้วยท่าทางหวาดกลัวไหมนั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของสัญญาณสัตว์นำโชคทำหน้าที่เป็นเสาอากาศ
คอยดักจับพลังงานที่ไม่ดีที่จะเข้ามาในบ้าน หากวันใดที่ลูกหลานพบว่าปลาในอ่างพร้อมใจกันตายยกฝูง หรือปลามังกรที่เคยว่ายสวยงามกลับกระโดดออกจากตู้จนสิ้นใจ โบราณท่านไม่ได้ให้เราเสียใจเพียงอย่างเดียวแต่ท่านให้เราสำรวจตัวเองและบ้านเรือนทันที มีเรื่องเล่าจากคนรุ่นก่อนที่ยายจำได้ไม่ลืม มีเศรษฐีคนหนึ่งกำลังจะเซ็นสัญญาธุรกิจครั้งใหญ่แต่เช้าวันนั้นสุนัขที่เขาเลี้ยงมานานกลับมาขวางประตูบ้านไว้ไม่ยอมให้เขาออกไปแถมยังงับชายกางเกงเขาไว้แน่นเศรษฐีคนนั้นหงุดหงิดมากแต่ก็ยอมรั้งรออยู่ครู่หนึ่งจนพลาดเวลานัดปรากฏว่าภายหลังเขามารู้ว่าคู่ค้าคนนั้นเป็นพวกมิจฉาชีพที่เตรียมจะโกงเงินเขาจนหมดตัวนี่แหละลูกหลานคือสิ่งที่เรียกว่าสัตว์นำโชคช่วยป้องภัยเมื่อสัตว์ในบ้านป่วยลูกหลานต้องพิจารณาเป็น2 ส่วนนะลูกส่วนแรกคือเหตุแห่งกายเราต้องพาเขาไปหาหมอดูแลรักษาอย่างดีที่สุดเท่าที่จะทำได้แต่อีกส่วนคือเหตุแห่งใจและพลังงานให้ลูกหลานลองสังเกตดูว่าช่วงที่สัตว์ป่วยนั้นสภาวะทางการเงินของบ้านเป็นอย่างไรมีความขัดแย้งในครอบครัวไหมหรือลูกหลานกำลังจะตัดสินใจเรื่องใหญ่ที่เสี่ยงเกินไปหรือเปล่าบ่อยครั้งที่สัตว์ป่วยเพราะเขาช่วยดูดซับพลังงานลบเหล่านั้นไว้ไม่ให้พุ่งเข้าหาตัวลูกหลานโดยตรงการที่สัตว์ตัวเล็กๆอย่างปลาหรือนกตายกระทันหันโบราณท่านมักจะบอกว่าเขาไปรับแทนเราแล้วให้รีบนำเขาไปฝังในที่ที่ร่มรื่นขอบคุณเขาที่ช่วยคุ้มครองบ้านแล้วทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เขาเสียพลังงานแห่งความกตัญญูที่เรามีต่อสัตว์ที่สละชีวิตเพื่อเรานั้นจะช่วยเปลี่ยนจากร้ายให้กลายเป็นดีและจะนำพาโชคลาภครั้งใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมมาให้เป็นการสะเดาะเคราะห์ไปในตัวยายอยากเตือนไว้อย่างหนึ่งนะลูกหลานหากเห็นสัตว์ป่วยแล้วปล่อยปละละเลยมองว่าก็แค่สัตว์ตัวหนึ่งตายไปก็ซื้อใหม่ความคิดแบบนี้คือการทำลายโชคลาภด้วยมือตัวเองอย่างรุนแรงที่สุดเพราะเมื่อลูกหลานไร้ความเมตตาพลังนำโชคก็จะหนีหายไปทันทีเทพเจ้าแห่งความมั่งคั่งท่านจะไม่สถิตอยู่ในบ้านที่ไร้หัวใจเด็ดขาดนอกจากเรื่องอาการเจ็บป่วยแล้วพฤติกรรมแปลกๆก็สำคัญนะลูกหลานถ้าเจ้าแมวที่ไม่เคยขึ้นมาบนโต๊ะทำงานอยู่ดีๆก็ขึ้นมานอนทับเอกสารสำคัญหรือเจ้านกที่ปกติจะขันอย่างร่าเริงกลับนิ่งเงียบสนิทในช่วงเวลาสำคัญของธุรกิจให้ลูกหลานเอะใจไว้ก่อนว่าอาจจะมีเรื่องติดขัดเกิดขึ้นให้หยุดนิ่งทบทวนแผนการให้รอบคอบอย่าเพิ่งวู่วามเดินหน้าต่อเพราะสัตว์เหล่านี้เขากำลังส่งสัญญาณเตือนให้เราชะลอเพื่อป้องกันความสูญเสียการดูแลสุขภาพสัตว์นำโชคจึงเปรียบเสมือนการตรวจเช็คดวงชะตาของบ้านในทุกๆวันถ้าสัตว์ทุกตัวแข็งแรงสดใสร่าเริงลูกหลานก็มั่นใจได้ระดับหนึ่งว่าทางสะดวกลุยงานได้เต็มที่แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่อากาศในบ้านดูหม่นหมองสัตว์เริ่มเฉื่อยชานั่นคือเวลาที่ลูกหลานต้องหันกลับมาดูแลพลังงานใจของคนในบ้านและปรับสมดุลธาตุในบ้านกันใหม่ลูกหลานอาจจะสงสัยว่าแล้วเราจะปรับสมดุลพลังงานในบ้านอย่างไรให้สัตว์กลับมาแข็งแรงและโชคลาภกลับมาไหลเวียนอีกครั้งมันมีเรื่องของทิศทางและแสงแดดที่ยายยังไม่ได้บอกแบบลึกๆซึ่งทิศทางเหล่านี้นี่แหละที่เป็นตัวกำหนดว่าพลังงานที่เข้ามาในบ้านจะถูกกักเก็บหรือจะไหลทิ้งไปเฉยๆสัตว์แต่ละชนิดเขามีมุมทองคำของเขาเองนะลูกหลานถ้าอยากรู้ว่าต้องจัดวางมุมไหนให้เงินทองไหลเข้าไม่หยุดและช่วยให้สัตว์ในบ้านมีอายุยืนยาวเพื่อคุ้มครองเราไปนานๆยายจะเฉลยเคล็ดลับเรื่องทิศทางในตอนหน้านะจ๊ะอย่าลืมเตรียมกระดาษปากกามาจดทิศมงคลกันไว้ละเข็มทิศมหาเศรษฐีการวางตำแหน่งสัตว์นำโชคให้ตรงกับทิศมงคลทิศแรกที่ยายอยากให้ความสำคัญเป็นพิเศษคือทิศเหนือทิศนี้คือทิศของธาตุน้ำและความมั่นคงลึกซึ้งลูกหลานจำเจ้าเต่าที่ยายเล่าให้ฟังได้ไหมทิศเหนือนี่แหละคือบ้านที่ดีที่สุดของเต่าเพราะเต่ามีความเป็นธาตุน้ำและธาตุดินที่หนักแน่นการวางอ่างเต่าไว้ทางทิศเหนือจะช่วยให้พลังแห่งการสะสมทรัพย์แข็งแกร่งขึ้นเงินทองที่ไหลเข้ามาจะถูกกักเก็บไว้อย่างมั่นคงไม่รั่วไหลยิ่งถ้าในทิศเหนือมีแสงสว่างรำไรไม่มืดตื้อตื่อจนเกินไปจะช่วยให้เต่ามีพลังในการคุ้มครองดวงชะตาของคนในบ้าน
ให้มีอายุยืนยาวและปราศจากโรคภัยไข้เจ็บขยับมาที่ทิศตะวันออกและทิศตะวันออกเฉียงใต้สองทิศนี้คือทิศของธาตุไม้ซึ่งเป็นตัวแทนของการเจริญเติบโตและการแผ่ขยายนกคือสัตว์ที่คู่ควรกับทิศนี้ที่สุดลูกหลานเอ๋ยเสียงนกที่ขันรับแสงแดดยามเช้าจากทิศตะวันออกมันคือการปลุกพลังแห่งลาภยศและชื่อเสียงให้ตื่นขึ้นใครที่ทำงานด้านการตลาดการเจรจาหรืออยากให้กิจการเป็นที่รู้จักขจรขจายต้องแขวนกรงนกไว้ในทิศนี้พลังงานจากแสงอาทิตย์รุ่งอรุณจะช่วยให้นกมีความร่าเริงและส่งพลังความกระตือรือร้นมาสู่ตัวลูกหลานทำให้หยิบจับอะไรก็ดูจะเป็นโอกาสไปเสียหมดแล้วเจ้าปลามังกรกับปลาทองล่ะยายแนะนำให้วางไว้ในจุดที่เรียกว่าทิศมังกรของบ้านซึ่งมักจะเป็นทางด้านซ้ายมือเมื่อเรายืนหันหน้าออกไปทางหน้าบ้านหรือทิศตะวันออกเฉียงเหนือก็ได้ทิศนี้จะช่วยให้ธาตุน้ำของปลาไปกระตุ้นธาตุดินให้เกิดความงอกงามแต่สิ่งสำคัญที่สุดที่ยายอยากย้ำคือหน้าบ้านจะลูกหลานอ่างปลาควรจะมองเห็นได้ชัดเจนจากทางเข้าเพื่อเป็นการดักโชคที่ไหลผ่านมากับสายลมให้เข้ามาพักอยู่ในอ่างปลาของเราก่อนจะกระจายเข้าสู่ตัวบ้านสำหรับเจ้าตูบผู้พักดีทิศที่เหมาะสมที่สุดคือทิศตะวันตกเฉียงเหนือทิศนี้ในตำราโบราณคือทิศของผู้นำและผู้อุปถัมภ์การให้สุนัขนอนหรือประจำการอยู่ในทิศนี้จะเสริมให้เขามีสัญชาตญาณในการปกป้องเจ้าของบ้านที่เฉียบคมขึ้นและยังช่วยดึงดูดผู้ใหญ่ให้เข้ามาเมตตาเอ็นดูสนับสนุนหน้าที่การงานของลูกหลานด้วยส่วนเจ้าแมวเหมียวนั้นยายบอกเลยว่าเขาเป็นสัตว์ที่ฉลาดที่สุดเขาจะเลือกมุมที่พลังงานดีที่สุดของบ้านเองแต่ถ้าลูกหลานอยากเสริมดวงให้ปังยายแนะนำให้จัดที่นอนแมวไว้ในมุมทะแยงกับประตูบ้านซึ่งเป็นจุดกักเก็บพลังงานโขกลาภลี้ลับแมวจะช่วยกวักและนั่งทับศัพท์นั้นไว้ไม่ให้หายไปไหนลูกหลานเอ๋ยการจัดทิศทางเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องงมงายนะแต่มันคือศาสตร์แห่งการจัดระเบียบลมและน้ำหรือที่คนรุ่นใหม่เรียกว่าห่วงจุ้ยนั่นแหละเมื่อสัตว์อยู่ในทิศที่เขาสบายใจพลังงานชีวิตของเขาก็จะบริสุทธิ์เมื่อพลังงานบริสุทธิ์สิ่งที่เขาส่งต่อมาให้เราก็คือความเป็นมงคลล้วนๆยายอยากให้ลูกหลานลองกลับไปสำรวจบ้านดูนะว่าตอนนี้สมาชิก4ขา6ขาของเราวางอยู่ถูกที่ถูกทางหรือยังถ้ายังค่อยๆปรับค่อยๆย้ายดูนะลูกแล้วจะเห็นความเปลี่ยนแปลงที่น่าอัศจรรย์ใจแต่เหนือสิ่งอื่นใดแม้ทิศทางจะเป๊ะขนาดไหนก็ตามถ้าความสัมพันธ์ระหว่างคนกับสัตว์ในบ้านมันแห้งแล้งพลังจากทิศทางเหล่านั้นก็ช่วยอะไรไม่มากหรอกลูกหลานเพราะสัตว์นำโชคเขาเปรียบเสมือนกระจกเงาที่สะท้อนสภาพจิตใจของเจ้าของบ้านออกมาอย่างตรงไปตรงมาที่สุดถ้าเจ้าของบ้านรุ่มร้อนสัตว์ก็จะกระวนกระวายถ้าเจ้าของบ้านมีเมตตาสัตว์ก็จะสงบและให้คุณความลับเรื่องการเชื่อมจิตระหว่างเรากับสัตว์นำโชคเนี่ยแหละคือกุญแจสำคัญที่จะเปิดหีบสมบัติให้ลูกหลานได้อย่างแท้จริงยายจะขยี้เรื่องนี้ให้ฟังในตอนหน้านะโลกเตรียมใจให้พร้อมล่ะกระจกสะท้อนวิญญาณเมื่อความสุขของสัตว์คือมาตรวัดความรวยของบ้านในทางความเชื่อโบราณสัตว์นำโชคคือสิ่งมีชีวิตที่มีญาณสัมผัสพิเศษเขาจะรับรู้ถึงกระแสจิตของลูกหลานได้เร็วกว่าที่มนุษย์ด้วยกันจะสังเกตเห็นเสียอีกถ้าลูกหลานเดินเข้าบ้านมาด้วยความเครียดสะสมจากการงานใจจดจ่ออยู่แต่กับเรื่องตัวเลขเรื่องหนี้สินหรือมีความโกรธแค้นสุมอยู่ในอกสัตว์ในบ้านเขาจะสัมผัสได้ถึงความร้อนนั้นทันทีสุนัขจะเริ่มกระสับกระส่ายนกจะหยุดร้องหรือแมวจะเดินหนีไม่อยากให้แตะต้องพลังงานความร้อนเหล่านี้แหละลูกที่ไปเผาลาภของเราเองยายสอนลูกหลานเสมอว่าการกลับมาบ้านแล้วได้เห็นหน้าสัตว์เลี้ยงคือเวลาที่เราต้องวางทุกอย่างทิ้งไว้ข้างนอกการลูบหัวสุนัขหรือการมองปลาว่ายน้ำไม่ใช่แค่การพักผ่อนแต่มันคือการปรับจูนพลังงานระหว่างเรากับสัตว์เมื่อลูกหลานส่งความรักและความเมตตาออกไปสัตว์เหล่านั้นจะรับหน้าที่เป็นเครื่องขยายสัญญาณขยายพลังงานพลังแห่งความเมตตานั้นจะถูกทวีคูณและแผ่กระจายออกไปดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาตัวลูกหลานเองนี่คือวิชาเมตตามหานิยมที่เห็นผลเร็วที่สุด
มีกุศโลบายหนึ่งที่ปู่ย่าตายายใช้สอนกันมา คือการให้เด็กๆในบ้านเป็นคนช่วยดูแลสัตว์เลี้ยงด้วย ลูกหลานรู้ไหมว่าทำไม เพราะจิตใจของเด็กนั้นบริสุทธิ์ พลังงานของเด็กจะช่วยให้สัตว์มีชีวิตชีวา และในขณะเดียวกัน สัตว์ก็จะสอนให้เด็กๆรู้จักความรับผิดชอบและความอ่อนโยน เมื่อเด็กเติบโตขึ้นมาพร้อมกับพื้นฐานจิตใจที่เมตตา เขาก็จะมีบุคลิกภาพที่น่าเชื่อถือ เป็นที่รักของคนรอบข้าง ซึ่งเป็นคุณสมบัติสำคัญของมหาเศรษฐีในอนาคต ดังนั้นการเลี้ยงสัตว์นำโชคจึงเป็นการลงทุนเพื่อความมั่งคั่งที่ส่งผลยาวนานไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลานเลยทีเดียว อีกประเด็นที่ยายอยากขยี้คือเรื่องของความกตัญญูลูกหลานเอ๋ย สัตว์เขามีความกตัญญูสูงมากนะ ถ้าเราเลี้ยงเขาด้วยใจจริงๆ เขาจะไม่ได้แค่เฝ้าบ้านหรือร้องให้ฟังเฉยๆ แต่เขาจะช่วยเรียกแขกและดึงดูดคู่ค้าที่ดีเข้ามาให้เรา ยายเคยเห็นมาหลายรายแล้วที่เจ้าของบ้านเป็นคนใจดี เลี้ยงสัตว์อย่างดี เวลาใครมาติดต่อธุรกิจที่บ้าน สัตว์เลี้ยงมักจะเข้าไปทำความนิ่งสงบหรือแสดงความเป็นมิตรทำให้บรรยากาศการเจรจามันนุ่มนวลขึ้นจนปิดการขายได้สำเร็จแบบนี้แหละที่เขาเรียกว่าสัตว์ให้คุณแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ลูกหลานรู้สึกว่าโชคลาภเริ่มติดขัดหยิบจับอะไรก็พลาดไปหมดให้ลองหันกลับมาถามตัวเองดูนะว่าช่วงนี้เราละเลยสมาชิกในบ้านเหล่านี้ไปหรือเปล่าเราให้อาหารเขาเพียงเพื่อหน้าที่หรือให้ด้วยความรักเราทำความสะอาดที่อยู่ของเขาเพียงเพราะกลัวกลิ่นเหม็นหรือทำเพื่อให้เขาสบายตัวความใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเหล่านี้แหละคือรหัสลับที่จะสื่อสารกับเทพเจ้าแห่งโชคลาภว่าลูกหลานเป็นคนที่มีความละเมียดละไมพอที่จะบริหารจัดการทรัพย์สินมหาศาลได้ลูกหลานจ๋าจำไว้ว่าสัตว์นำโชคไม่ใช่หุ่นยนต์ดึงดูดเงินนะลูกแต่เขาคือหุ้นส่วนชีวิตของเราถ้าหุ้นส่วนมีความสุขธุรกิจหรือชีวิตเราก็จะเจริญรุ่งเรืองความสุขของเขามันจะสะท้อนออกมาทางแววตาขนที่สลวยและท่วงท่าที่สง่างามซึ่งสิ่งเหล่านี้คือพลังงานด้านบวกที่จะดึงดูดความมั่งคั่งเข้ามาหาลูกหลานอย่างเป็นธรรมชาติที่สุดแล้วลูกหลานรู้ไหมว่านอกจากความเมตตาและการจัดทิศทางแล้วยังมีสิ่งของบางอย่างที่เราควรมีติดบ้านไว้เพื่อเสริมพลังให้กับสัตว์นำโชคเหล่านี้ด้วยเป็นของที่ช่วยปรับธาตุในบ้านให้สมดุลยิ่งขึ้นและช่วยลดความตึงเครียดของทั้งคนและสัตว์ลงได้สิ่งนั้นคืออะไรและทำไมถึงเป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้บ้านกลายเป็นวิมานเรียกทรัพย์อย่างแท้จริงยายจะเผยเคล็ดลับเรื่องของคู่บุญสัตว์นำโชคในตอนต่อไปจ้ะอย่าพลาดเชียวล่ะสิ่งของคู่บุญการเสริมพลังให้สัตว์นำโชคด้วยพลังจากธรรมชาติสิ่งแรกที่ยายอยากให้หามาไว้ใกล้ๆที่อยู่ของสัตว์โดยเฉพาะใกล้ๆอ่างปลาหรือที่นอนของเต่าคือหินแม่น้ำจะลูกหลานหินที่ผ่านการขัดเกลาด้วยสายน้ำมานับปีจะมีพลังแห่งความสงบและโอนอ่อนแต่แข็งแกร่งในตัวพลังจากหินจะช่วยสะกดพลังงานน้ำไม่ให้ไหลแรงเกินไปจนกลายเป็นความวุ่นวายในตำราโบราณท่านว่าการวางหินทรงกลมมนไว้ในอ่างปลาหรือกรงเต่าจะช่วยให้การเงินที่หมุนเวียนในบ้านนั้นนิ่งและมั่นคงไม่เป็นเงินที่ได้มาปุ๊บก็ต้องจ่ายออกไปปั๊บเหมือนน้ำรั่วแต่จะเป็นเงินที่มาสถิตอยู่กับเรานานๆสำหรับเจ้าตูบและเจ้าเหมียวสิ่งของเสริมบารมีที่ยายแนะนำคือเครื่องจักสานจากไม้ไผ่หรือวัสดุธรรมชาติจ้ะไม่ว่าจะเป็นที่นอนหรือตะกร้าใส่ของเล่นของเขาไม้ไผ่คือสัญลักษณ์ของความยืดหยุ่นและการเติบโตที่รวดเร็วการให้สัตว์เหล่านี้ได้อยู่ใกล้ชิดกับวัสดุธรรมชาติจะช่วยลดความก้าวร้าวและเพิ่มพลังแห่งความเมตตาให้กับเขาเมื่อสัตว์อารมณ์ดีเขาก็จะเปล่งรัศมีแห่งโชคลาภออกมาได้เต็มที่ลูกหลานลองสังเกตดูนะบ้านไหนที่ใช้แต่พลาสติกหรือของเย็นๆแข็งๆสัตว์มักจะดูเครียดง่ายกว่าบ้านที่มีกลิ่นอายของไม้และธรรมชาติมาถึงเจ้านกของพวกเรากันบ้างนกเขาหรือนกปลอดที่ลูกหลานเลี้ยงไว้เขาชอบความสูงและสายลมสิ่งที่จะช่วยเสริมพลังให้เขาได้ดีที่สุดคือน้ำเต้าจากลูกหลานน้ำเต้าคือสัญลักษณ์ของการเก็บกักโชคลาภและดูดซับสิ่งชั่วร้ายการแขวนน้ำเต้าลูกเล็กๆไว้ใกล้กรงนกจะช่วยให้นกเหล่านั้นทำหน้าที่เป็นทูตสวรรค์ได้อย่างเต็มที่เสียงร้องของเขาจะสะท้อนเข้าสู่น้ำเต้า
แล้วกระจายพลังมงคลไปทั่วบ้านอย่างมีทิศทางอีกอย่างที่สำคัญมากคือแสงไฟอยากให้ลูกหลานใส่ใจเรื่องแสงสว่างรอบๆที่อยู่ของสัตว์ในยามค่ำคืนอย่าปล่อยให้มุมของสัตว์นำโชคมืดสนิทจนดูน่ากลัวแสงสว่างรำไรเปรียบเสมือนประทีปสองทางให้โชคลาภการติดไฟดวงเล็กๆให้ความอบอุ่นแก่เตาหรือไฟประดับนวลๆรอบอ่างปลาทองมันคือการบอกกล่าวว่าบ้านนี้ยังมีชีวิตมีความหวังและมีความรุ่งเรืองรออยู่ตลอดเวลาลูกหลานรู้ไหมว่าการจัดหาของเหล่านี้ให้สัตว์ไม่ใช่เรื่องสิ้นเปลืองนะลูกแต่มันคือการจัดฮวงจุ้ยแบบมีชีวิตทุกครั้งที่ลูกหลานจัดแต่งที่อยู่ให้เขาด้วยความตั้งใจจิตใจของลูกหลานจะมีความละเอียดอ่อนมากขึ้นและความละเอียดอ่อนนี่แหละคือคุณสมบัติของคนที่จับงานอะไรก็ประสบความสำเร็จเพราะเขาสามารถมองเห็นจุดเล็กจุดน้อยที่คนอื่นมองข้ามไปได้แต่ก็นะลูกหลานเอ๋ยสิ่งของข้างกายสัตว์อาจจะช่วยเสริมพลังได้ระดับหนึ่งแต่ความลับที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นคือเรื่องของเวลาอยากถามลูกหลานว่าเคยสังเกตไหมว่าในรอบ1 วันสัตว์แต่ละชนิดเขามีช่วงเวลาทองที่ไม่เหมือนกันบางตัวขยันตอนเช้าบางตัวตื่นตัวตอนดึกพลังงานเหล่านี้มันสัมพันธ์กับจังหวะชีวิตของเราอย่างลึกซึ้งถ้าลูกหลานรู้วิธีการใช้เวลาร่วมกับสัตว์นำโชคให้ถูกช่วงถูกจังหวะมันจะช่วยเร่งให้โชคลาภไหลเข้าบ้านแบบทวีคูณเลยทีเดียวช่วงเวลาไหนคือหน้าที่ทองของสัตว์แต่ละชนิดและเราต้องทำอะไรในช่วงเวลานั้นยายจะเผยเคล็ดลับนี้ในตอนต่อไปจ้ะเคล็ดลับบ้านสะอาดเรียกทรัพย์ทางลัดสู่การดูแลสัตว์มงคลให้ไร้กังวลมาสิลูกหลานเอ๋ยยายเห็นพวกเราทำหน้ามุ้ยเวลาพูดเรื่องขัดคอกสัตว์ยายเข้าใจดีจ้ะเพราะความเหนื่อยล้ามันบั่นทอนกำลังใจในการสร้างสิริมงคลแต่ยายมีเคล็ดลับอย่างหนึ่งที่อยากจะแนะนำซึ่งมันจะช่วยแก้ปัญหาเรื่องกลิ่นและคราบสกปรกที่เป็นศัตรูตัวฉกาจของโชคลาภได้แบบชะงักนักสิ่งที่ยายพูดถึงคือการใช้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดพื้นผิวสูตรอ่อนโยนจากธรรมชาตินั่นเองลูกหลานเอ๋ยทำไมต้องเป็นสูตรธรรมชาติและอ่อนโยนล่ะก็เพราะอย่างที่ยายบอกไปแล้วว่าสัตว์นำโชคของเราเขามีสัมผัสที่ไวต่อสารเคมีมากถ้าเราใช้น้ำยาถูพื้นแรงๆกลิ่นฉุนกึกไปทั้งบ้านแม้เราจะคิดว่าสะอาดแต่สัตว์เขาจะรู้สึกเหมือนถูกขังอยู่ในห้องที่เต็มไปด้วยควันพิษพลังงานมงคลในตัวเขาจะหดหายไปทันทีแต่ถ้าลูกหลานเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดที่สกัดจากธรรมชาติที่ไม่มีสารเคมีตกค้างมันจะไม่ใช่แค่การล้างคราบสกปรกนะลูกแต่คือการล้างพลังงานลบออกจากบ้านโดยไม่ทำร้ายสมาชิก4 ขาของเราลูกหลานเอ๋ยผลิตภัณฑ์แบบนี้เขาถูกออกแบบมาเพื่อแก้ปัญหาตรงจุดมากโดยเฉพาะเรื่องการย่อยสลายกลิ่นแอมโมเนียจากปัสสาวะของเจ้าตูบเจ้าเหมียวหรือคราบสะอาดรอบๆกรงนกและอ่างเต่าเมื่อกลิ่นไม่พึงประสงค์หายไปและถูกแทนที่ด้วยกลิ่นหอมอ่อนๆจากดอกไม้หรือพันไม้ธรรมชาติบ้านของลูกหลานก็จะกลายเป็นวิมานที่แท้จริงโชคลาภที่เคยเดินเลี่ยงไปทางอื่นเพราะเหม็นกลิ่นอับก็จะเริ่มหันกลับมาและไหลเข้าบ้านอย่างสะดวกโยทินยิ่งไปกว่านั้นการที่พื้นบ้านและที่อยู่ของสัตว์สะอาดหมดจดแบบไร้สารพิษจะทำให้สัตว์เหล่านั้นมีสุขภาพกายที่แข็งแรงขนสวยเป็นเงางามแววตาสดใสอย่างที่ยายบอกไว้เสมอว่าสัตว์ที่สมบูรณ์คือสัญลักษณ์ของกระเป๋าตังค์ที่อิ่มเอมเมื่อเขามีสุขอนามัยที่ดีเขาก็จะอยู่กับเราไปนานๆคอยเป็นทวารปานและทูตสวรรค์เรียกเงินเรียกทองให้เราไปตราบนานเท่านานการลงทุนกับน้ำยาทำความสะอาดสูตรธรรมชาติไม่ใช่เรื่องสิ้นเปลืองเลยนะลูกหลานแต่มันคือการซื้อเวลาและพลังงานชีวิตให้กับตัวเองและสัตว์เลี้ยงเมื่อลูกหลานไม่ต้องเหนื่อยขัดหนักๆและไม่ต้องกังวลเรื่องสารเคมีใจลูกหลานก็จะมีความสุขความสุขนี่แหละลูกคือคลื่นพลังงานที่ดึงดูดเงินทองได้ดีที่สุดอยากให้ลูกหลานลองหามาใช้ดูนะลูกแล้วจะรู้ว่าการเลี้ยงสัตว์นำโชคให้เฮงนั้นเริ่มต้นง่ายๆแค่ที่ปลายไม้ถูพื้นของเรานี่เองเห็นไหมลูกหลานแค่ปรับเปลี่ยนเรื่องเล็กๆอย่างความสะอาดชีวิตก็เปลี่ยนไปในทางที่รุ่งเรืองได้แล้วแต่ทว่าเมื่อเรามีสัตว์นำโชคที่แข็งแรงมีบ้านที่สะอาดกลิบและมีทิศทางที่ถูกต้องแล้วสิ่งสุดท้ายที่จะทำให้วงจรแห่งความมั่งคั่งนี้สมบูรณ์แบบและยั่งยืนไปชั่วลูกชั่วหลานคือการส่งต่อและแบ่งปันพลังงานมงคลนี้ออกไปสู่ผู้อื่นซึ่งนี่คือเคล็ดลับขั้นสูงสุดที่เรียกว่าบุญสัมพันธ์ถ้าลูกหลานอยากรู้ว่าต้องทำอย่างไรถึงจะทำให้ความรวยนี้อยู่ติดตัวเราไปทุกภพทุกชาติยายมีคำแนะนำสำคัญในตอนหน้าจ้ะและอย่าลืมนะ
ความลับนี้คือสิ่งที่เปลี่ยนคนธรรมดาให้กลายเป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญมานักต่อนักแล้ว พลังแห่งความบริสุทธิ์ เมื่อความสะอาดคือประตูเปิดรับความมั่งคั่ง ฟังยายนะลูกหลาน เรื่องที่ยายกำลังจะขยี้ตอนนี้สำคัญระดับคอขาดบาดตายสำหรับคนอยากรวยเลยล่ะ ลูกหลานจำได้ไหม ที่ยายบอกว่าโชคลาภเกลียดความสกปรกคำนี้ยายไม่ได้พูดเล่นนะลูก ต่อให้ลูกหลานมีปลามังกรราคาเป็นแสน หรือมีแมวมงคลลักษณะบีแค่ไหน แต่ถ้าอ่างปลามีคราบตะไคร่ดำกรัง หรือกระบะทรายแมวส่งกลิ่นเหม็นไป3 บ้าน 8 บ้าน แทนที่สัตว์เหล่านั้นจะนำโชค เขาจะกลายเป็นตัวดูดเคราะห์มาให้แทนทันที ในทางพลังงาน กลิ่นเหม็นความสกปรกคือพลังงานพิฆาตจะลูกหลาน มันจะบดบังรัศมีมงคลของสัตว์เลี้ยงไปจนหมดสิ้น ลูกหลานเคยสังเกตไหมว่า บ้านไหนที่เหม็นอับ คนในบ้านมักจะเจ็บป่วยง่าย และมีเรื่องเสียเงินจุกจิกอยู่ตลอดเวลา นั่นเพราะพลังงานโชคลาภเขาเข้าบ้านไม่ได้ เขาถูกกลิ่นเหล่านั้นผลักออกไปหมด ดังนั้นการดูแลความสะอาดที่อยู่ของสัตว์นำโชคจึงไม่ใช่แค่เรื่องของสุขอนามัย แต่มันคือการล้างทางเดินให้เงินทองใหญ่เข้าใจนะลูกหลาน สมัยนี้ทำงานนอกบ้านกันเหนื่อย กลับมาก็อยากพัก ไม่มีใครอยากมาขัดกรงนกหรือล้างคอกหมาทุกวันหรอกยายถึงอยากจะแนะนำวิธีดูแลแบบคนฉลาดใช้พลังงานไงล่ะ หัวใจสำคัญคือการป้องกันดีกว่าการแก้ไขจ้ะ เช่น การเลือกวัสดุปูรองนอนที่ซับกลิ่นได้ดี การจัดระบบกรองน้ำในตู้ปลาให้มีประสิทธิภาพสูง หรือการฝึกให้สุนัขและแมวขับถ่ายเป็นที่ทางตั้งแต่วันแรกที่เข้าบ้าน มีกุศโลบายหนึ่งที่ใหญ่ชอบใช้ คือการใช้เครื่องหอมจากธรรมชาติในการทำความสะอาดจากลูกหลาน สมัยก่อนเราใช้ผิวมะกรูดหรือใบเตยมาวางใกล้ๆที่นอนสัตว์ เพื่อดับกลิ่นและเพิ่มความสดชื่น แต่อย่าไปใช้น้ำหอมฉีดพ่นที่มีสารเคมีแรงๆนะลูก เพราะจมูกของสัตว์เขาไวกว่าเรามาก ถ้าเขาเหม็นสารเคมี พลังงานเขาจะหดหู่ทันที การใช้สิ่งที่มาจากธรรมชาติจะช่วยให้ทั้งคนและสัตว์รู้สึกผ่อนคลาย เมื่อผ่อนคลาย พลังงานบวกก็เกิด เมื่อพลังงานบวกเกิด โชคลาภก็ไหลมาเอง อีกเรื่องที่คนมักมองข้ามคือการทำความสะอาดด้วยใจเมตตา ทุกครั้งที่ลูกหลานกวาดล้างที่นอนให้สุนัขหรือขัดอ่างน้ำให้เต่า ให้คิดซะว่าเรากำลังขัดเกลาจิตใจตัวเองและขัดโชคขัดลาภให้สว่างไสวอย่าทำด้วยความหงุดหงิดรำคาญเพราะอารมณ์ลบเหล่านั้นจะติดไปกับที่อยู่ของสัตว์ด้วย ลูกหลานลองทำแบบที่ยายบอกดูนะ ลองยิ้มไปด้วยขัดที่นอนให้เขาไปด้วยแล้วลูกหลานจะรู้สึกได้เลยว่าบรรยากาศในบ้านมันเปลี่ยนไปจริงๆแต่อย่างว่านะลูกหลานบางครั้งคราบฝังลึกหรือกลิ่นที่สะสมมานานมันก็จัดการยากจนทำให้เราท้อยิ่งถ้าบ้านไหนมีสัตว์หลายชนิดรวมกันการดูแลให้สะอาดกริบตลอดเวลาก็ดูจะเป็นเรื่องยากเหนื่อยแรงไปสักนิดใหญ่มีตัวช่วยลับๆที่จะทำให้เรื่องการดูแลสัตว์นำโชคของลูกหลานง่ายขึ้นแบบพลิกฝ่ามือเป็นสิ่งที่ยายเห็นลูกหลานหลายคนใช้แล้วบอกว่าชีวิตดีขึ้นมากแถมยังปลอดภัยต่อสัตว์มงคลของเราด้วยมันคืออะไรและจะช่วยเสริมดวงให้ลูกหลานได้อย่างไรยายจะเล่าให้ฟังแบบหมดเปลือกในตอนหน้าที่16จ้ะเตรียมตัวรับลาภก้อนโตจากการเป็นคนรักสะอาดได้เลยเคล็ดลับบ้านสะอาดเรียกทรัพย์ทางลัดสู่การดูแลสัตว์มงคลให้ไร้กังวลมาสิลูกหลานยายเห็นพวกเราทำหน้ามุ้ยเวลาพูดเรื่องขัดคอกสัตว์ยายเข้าใจดีจ้ะเพราะความเหนื่อยล้ามันบั่นทอนกำลังใจในการสร้างสิริมงคลแต่ยายมีเคล็ดลับอย่างหนึ่งที่อยากจะแนะนำซึ่งมันจะช่วยแก้ปัญหาเรื่องกลิ่นและคราบสกปรกที่เป็นศัตรูตัวฉกาจของโชคลาภได้แบบชะงักนักสิ่งที่ยายพูดถึงคือการใช้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดพื้นผิวสูตรอ่อนโยนจากธรรมชาตินั่นเองลูกหลานทำไมต้องเป็นสูตรธรรมชาติและอ่อนโยนล่ะ
ก็เพราะอย่างที่ยายบอกไปแล้วว่า สัตว์นำโชคของเราเขามีสัมผัสที่ไวต่อสารเคมีมาก ถ้าเราใช้น้ำยาถูพื้นแรงๆกลิ่นฉุนกึกไปทั้งบ้าน แม้เราจะคิดว่าสะอาด แต่สัตว์เขาจะรู้สึกเหมือนถูกขังอยู่ในห้องที่เต็มไปด้วยควันพิษพลังงานมงคลในตัวเขาจะหดหายไปทันทีแต่ถ้าลูกหลานเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดที่สกัดจากธรรมชาติที่ไม่มีสารเคมีตกค้างมันจะไม่ใช่แค่การล้างคราบสกปรกนะลูกแต่คือการล้างพลังงานลบออกจากบ้านโดยไม่ทำร้ายสมาชิกสีขาของเราลูกหลานเอ๋ยผลิตภัณฑ์แบบนี้เขาถูกออกแบบมาเพื่อแก้ปัญหาตรงจุดมากโดยเฉพาะเรื่องการย่อยสลายกลิ่นแอมโมเนียจากปัสสาวะของเจ้าตูบเจ้าเหมียวหรือคราบสะอาดรอบๆกรงนกและอ่างเต่าเมื่อกลิ่นไม่พึงประสงค์หายไปและถูกแทนที่ด้วยกลิ่นหอมอ่อนๆจากดอกไม้หรือพันไม้ธรรมชาติบ้านของลูกหลานก็จะกลายเป็นวิมานที่แท้จริงโชคลาภที่เคยเดินเลี่ยงไปทางอื่นเพราะเหม็นกลิ่นอับก็จะเริ่มหันกลับมาและไหลเข้าบ้านอย่างสะดวกโยทินยิ่งไปกว่านั้นการที่พื้นบ้านและที่อยู่ของสัตว์สะอาดหมดจดแบบไร้สารพิษจะทำให้สัตว์เหล่านั้นมีสุขภาพกายที่แข็งแรงขนสวยเป็นเงางามแววตาสดใสอย่างที่ยายบอกไว้เสมอว่าสัตว์ที่สมบูรณ์คือสัญลักษณ์ของกระเป๋าตังค์ที่อิ่มเอมเมื่อเขามีสุขอนามัยที่ดีเขาก็จะอยู่กับเราไปนานๆคอยเป็นทวารปานและทูตสวรรค์เรียกเงินเรียกทองให้เราไปตราบนานเท่านานการลงทุนกับน้ำยาทำความสะอาดสูตรธรรมชาติไม่ใช่เรื่องสิ้นเปลืองเลยนะลูกหลานแต่มันคือการซื้อเวลาและพลังงานชีวิตให้กับตัวเองและสัตว์เลี้ยงเมื่อลูกหลานไม่ต้องเหนื่อยขัดหนักๆและไม่ต้องกังวลเรื่องสารเคมีใจลูกหลานก็จะมีความสุขความสุขนี่แหละลูกคือคลื่นพลังงานที่ดึงดูดเงินทองได้ดีที่สุดอยากให้ลูกหลานลองหามาใช้ดูนะลูกแล้วจะรู้ว่าการเลี้ยงสัตว์นำโชคให้เฮงนั้นเริ่มต้นง่ายๆแค่ที่ปลายไม้ถูพื้นของเรานี่เองเห็นไหมลูกหลานแค่ปรับเปลี่ยนเรื่องเล็กๆอย่างความสะอาดชีวิตก็เปลี่ยนไปในทางที่รุ่งเรืองได้แล้วแต่ทว่าเมื่อเรามีสัตว์นำโชคที่แข็งแรงมีบ้านที่สะอาดกลิบและมีทิศทางที่ถูกต้องแล้วสิ่งสุดท้ายที่จะทำให้วงจรแห่งความมั่งคั่งนี้สมบูรณ์แบบและยั่งยืนไปชั่วลูกชั่วหลานคือการส่งต่อและแบ่งปันพลังงานมงคลนี้ออกไปสู่ผู้อื่นซึ่งนี่คือเคล็ดลับขั้นสูงสุดที่เรียกว่าบุญสัมพันธ์ถ้าลูกหลานอยากรู้ว่าต้องทำอย่างไรถึงจะทำให้ความรวยนี้อยู่ติดตัวเราไปทุกภพทุกชาติยายมีคำแนะนำสำคัญในตอนหน้าจ้ะและอย่าลืมนะความลับนี้คือสิ่งที่เปลี่ยนคนธรรมดาให้กลายเป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญมานักต่อนักแล้วพลังแห่งบุญสัมพันธ์การส่งต่อความมั่งคั่งและสะพานแห่งโชคลาภมาถึงตอนที่สำคัญที่สุดในการเดินทางร่วมกับสัตว์นำโชคแล้วนะลูกหลานอยากให้พวกเราตั้งใจฟังด้วยหัวใจที่เปิดกว้างการที่เราเลี้ยงสัตว์นำโชคทั้ง5ชนิดจนมั่งมีสีสุขแล้วนั้นหากเราเก็บความโชคดีไว้เพียงคนเดียวพลังงานนั้นมันจะเริ่มนิ่งและในที่สุดก็จะค่อยๆลดน้อยถอยลงไปตามกาลเวลาเพราะความลับของจักรวาลคือยิ่งให้ยิ่งได้จ้ะลูกหลานคนโบราณท่านสอนเสมอเรื่องบุญสัมพันธ์การที่ลูกหลานได้มาฟังยายเล่าเรื่องสัตว์มงคลนี้ก็คือบุญสัมพันธ์อย่างหนึ่งและการที่ลูกหลานนำความรู้นี้ไปดูแลสัตว์ในบ้านให้ดีก็คือการสร้างบุญต่อสิ่งมีชีวิตแต่ยายอยากให้ลูกหลานก้าวไปอีกขั้นหนึ่งนั่นคือการแบ่งปันเรื่องราวและเมตตาต่อสัตว์ไร้บ้านด้วยหากวันใดที่ลูกหลานเห็นสัตว์อื่นที่ลำบากข้างถนนให้หยิบยื่นเศษอาหารหรือน้ำใจให้เขาบ้างพลังแห่งความเมตตานั้นจะไหลกลับมาเสริมบารมีให้สัตว์นำโชคในบ้านของลูกหลานให้ทรงพลังยิ่งขึ้นเป็น100 เท่าลูกหลานเอ๋ยการที่ลูกหลานเข้ามาคอมเมนต์แบ่งปันประสบการณ์การเลี้ยงสัตว์ของตัวเองหรือการกดติดตามและแบ่งปันเรื่องราวที่ยายเล่านี้ให้เพื่อนฝูงหรือคนที่เรารักได้ฟังมันคือการสร้างกระแสแห่งกุศลให้หมุนเวียนไปทั่วสังคมเมื่อลูกหลานเป็นผู้ให้ความรู้ให้โอกาสและให้ความเมตตาโชคลาภก็จะมองเห็นว่าลูกหลานคือทางผ่านของเงินทองที่เปี่ยมด้วยคุณธรรมและท่านก็จะส่งทรัพย์สมบัติมาให้ลูกหลานดูแลมากขึ้นเรื่อยๆเพราะท่านรู้ว่าลูกหลานจะนำทรัพย์นั้นไปสร้างประโยชน์ต่อโลกดังนั้นยายขอเชิญชวนลูกหลานทุกคนนะจ๊ะมาลองคอมเมนต์บอกยายหน่อยว่าที่บ้านเลี้ยงสัตว์ชนิดไหนอยู่บ้างหรือมีเรื่องอัศจรรย์ใจอะไรเกิดขึ้นตั้งแต่เลี้ยงพวกเขามาอย่าลืมกดติดตามและแบ่งปันคลิปนี้ออกไปเพื่อเป็นธรรมทานและบุญสัมพันธ์แก่ผู้อื่นต่อไปนะลูกการกดแบ่งปันเพียงครั้งเดียวอาจจะไปเปลี่ยนชีวิตของใครบางคนที่กำลังท้อแท้ให้กลับมามีความหวังจากการเลี้ยงสัตว์นำโชคก็ได้และนั่นแหละคือบุญใหญ่ที่จะหนุนนำให้ลูกหลานรวยไม่รู้จบ
การสร้างเครือข่ายของคนรักสัตว์ที่ใฝ่ในธรรมและโชคลาภคือการสร้างกำแพงแก้วคุ้มครองดวงชะตาของพวกเราทุกคน เมื่อเราช่วยกันแบ่งปันเคล็ดลับกันพลังงานรวมหมู่จะดึงดูดความเจริญรุ่งเรืองมาสู่บ้านเมืองเราด้วยไม่ใช่แค่บ้านใดบ้านหนึ่งยายอยากเห็นลูกหลานทุกคนเติบโตไปพร้อมกับความสุขและความมั่งคั่งที่ยั่งยืนเอาล่ะลูกหลานตอนนี้เราเดินทางมาเกือบจะสุดทางแล้วนะยายได้บอกความลับไปหมดสิ้นทั้งชนิดของสัตว์การเลือกการเลี้ยงทิศทางและการดูแลแต่ก่อนที่ยายจะลาจากพวกเราไปในตอนสุดท้ายยายอยากจะสรุปหัวใจมังกรหรือแก่นแท้ที่สุดของการมีชีวิตที่รุ่งเรืองร่วมกับสัตว์นำโชคให้ฟังอีกครั้งหนึ่งเป็นการรวบรวมความรู้ทั้งหมดเพื่อเป็นสมบัติล้ำค่าให้ลูกหลานเอาไปใช้ตลอดชีวิตมาฟังบทสรุปที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในตอนสุดท้ายกันนะลูกหลานยายจะรออยู่ที่นั่นนะบทสรุปแห่งเบญจมงคลเมื่อหัวใจและสัตว์เลี้ยงหลอมรวมเป็นวิมานเรียกทรัพย์ลูกหลานเอ๋ยเดินทางมาถึงบทสุดท้ายกันแล้วนะยายภูมิใจในตัวพวกเราทุกคนมากที่ตั้งใจฟังและศึกษาเรื่องราวเหล่านี้มาจนจบ18 ตอนยายอยากจะบอกว่าตลอดเวลาที่เราคุยกันเรื่องปลาทองที่ไหลลื่นปลามังกรที่ส่งอำนาจสุนัขที่ซื่อสัตย์แมวที่กวักเรียกและนกที่ส่งข่าวสารรวมถึงเต่าที่มั่นคงนั้นทั้งหมดนี้มีแก่นเดียวกันที่ลูกหลานห้ามลืมเด็ดขาดนั่นคือความรักและความเมตตาสัตว์ทั้ง5ชนิดเป็นเพียงตัวแทนของพลังงานธรรมชาติแต่ตัวรับและตัวกระจายพลังงานที่แท้จริงคือตัวของลูกหลานเองถ้าหัวใจของลูกหลานสะอาดเหมือนน้ำในอ่างปลามั่นคงเหมือนกระดองเต่าและกตัญญูเหมือนสุนัขเฝ้าบ้านต่อให้ลูกหลานไม่ได้เลี้ยงสัตว์เลยแม้แต่ตัวเดียวโชคลาภเขาก็จะวิ่งหาลูกหลานเองแต่การที่เรามีสัตว์มงคลเหล่านี้ไว้ในบ้านมันคือการมีครูและมีเครื่องเตือนสติให้เราดำรงอยู่ในความดีงามเหล่านั้นตลอดเวลาบทสรุปที่ยายอยากฝากไว้เป็นมรดกทางปัญญาคือบ้านที่รวยที่สุดไม่ใช่บ้านที่มีเฟอร์นิเจอร์แพงที่สุดนะลูกแต่คือบ้านที่สิ่งมีชีวิตทุกชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างมีสุขมีเสียงหัวเราะของคนมีเสียงนกขันมีปลาว่ายน้ำและมีสัตว์ที่ได้รับการดูแลอย่างดีด้วยความใส่ใจบ้านแบบนี้แหละที่เรียกว่าวิมานเรียกทรัพย์พลังแห่งความสุขมันจะดึงดูดความมั่งคั่งมาให้เองโดยที่ลูกหลานต้องไปดิ้นรนไขว่คว้าจนเลือดตาแทบกระเด็นก่อนจากกันยายขออวยพรให้ลูกหลานทุกคนที่ได้ฟังเรื่องราวนี้จงเป็นผู้ที่มีดวงตาเห็นธรรมเห็นโอกาสในทุกวิกฤตขอให้สัตว์นำโชคในบ้านของลูกหลานทุกตัวมีสุขภาพแข็งแรงเป็นพละกำลังสำคัญในการดึงดูดเงินทองลาภยศและชื่อเสียงมาสู่ครอบครัวและขอให้ความมั่งคั่งที่ได้รับมานั้นเป็นความมั่งคั่งที่ขาวสะอาดและยั่งยืนไปจนชั่วลูกชั่วหลานนะจ๊ะจำคำยายไว้นะลูกโบราณว่าไว้เลี้ยงสัตว์ให้ถูกวิธีเสริมบารมีให้ถูกทางแล้วเงินทองจะไหลมาเทมาไม่ขาดสายวันนี้ยายมะลิขอลาไปก่อนมีโอกาสหน้าเราคงได้มีบุญสัมพันธ์มานั่งล้อมวงเล่าเรื่องดีๆกันแบบนี้ใหม่นะลูกหลานทุกคนสวัสดีจ้ะ